วันนี้จะมาจัดเทียร์ลิสต์เกมคุรุโกะให้นะครับผมจะแต่จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากการลงแรงมานะครับผมจากประสบการณ์ที่เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับว่าแพทปัจจุบันนะครับเขานิยมเล่นตัวละครอะไรแล้วชนะบ่อยโอเวอร์ท็อปอัพโปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะโอเวอร์ท็อปอัพฮะนะครับเทียร์ลิสต์ก็จะมีคลาส S บวกนะครับ S A B C แล้วก็นอนคลังนะครับนอนคลังคือแบบตัวละครที่แทบจะไม่เจอเลยในเกมนะครับแล้วอันสุดท้ายจะเป็นตัว Secret นะครับตัว Secret หมายถึงว่าตัวละครมันเก่งแต่เพื่อนเนี่ยเป็นตัว Secret นะไม่ใช่ตัวละครตัว Secret นะหมายถึงคนเล่นเนี่ยเป็นตัว Secret นะครับหยิบมาทีไรก็แตกสลายทุกทีและเจอบ่อยมากในแรงค์นะครับผมมาฮะเราเริ่มจากตัวแรกเลยมุราซากิบาระนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเชียร์ลิสต์ไปพร้อมกับคนดูนะตอนนี้มีคนดูอยู่ในช่องด้วยนะครับหลายคนมากๆนะครับจะเป็นคนดูจากทางบ้านนะครับผมอันนี้จะมาช่วยออกความคิดเห็นนะครับอันนี้จะเป็นมุราซากิบาระล่างโซนนะครับให้เทียร์ S บวกเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าตัวละครมันเนี่ยมีมิติของการเล่นเยอะมากๆไปกับคอม Isolation ได้หลายคนงงว่าคอม Isolation คืออะไรนะครับคอม Isolation นะครับคือการที่เรายืนแยกกัน3คนคนละที่เลยนะครับและเราสามารถดึงตัวประกบฝ่ายตรงข้ามได้นะครับทำให้เพื่อนเราหรือเราเองเนี่ยจะได้1-1กับฝ่ายตรงข้ามใครถือลูกบาสในเกมลุกคนนั้นจะได้1-1กับฝ่ายตรงข้ามถ้าฝ่ายตรงข้ามไปลุมเพื่อนเรา2คนหรือลุมเรา2คนนะครับมันจะมี1คนที่โล่งทันทีคนนั้นก็ต้องทำแต้มให้ได้นะครับแต่บางตัวจะเล่นเป็น Isolation ไม่ได้อย่างเช่นพวกเซนเตอร์ไม่มีสกิลแคทแอนด์ชูตจำชุดธรรมดาแบบดื้อๆอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้จะยืนแยกไม่ดีแต่มันจะมีคอมที่เซนเตอร์ไปยืนแยกและจำชุดธรรมดาเล่นได้จริงในคอมของตัวละครที่มันมีไลน์อัพหลอกส่งจากใต้แป้นออกมาได้นะครับอย่างเช่นเพื่อนเป็นอาคาชินะครับสามารถอันติไลน์อัพหลอกส่งกลับมาได้ให้เรายืนเฉยๆแล้วจำชุดได้หรือเพื่อนเป็นตัวละครที่มันเป็นไลน์อัพหลอกส่งทุกตัวอันนั้นทำได้หมดถ้าเราเป็นเซนเตอร์แล้วไม่มีสกิลชุดนอกนะอันนี้จะเล่นไอโซเลชันได้ในกรณีนี้เท่านั้นถ้าเพื่อนไม่มีไลน์อัพหลอกส่งหรือว่าไม่มีไลน์อัพ1-2ใต้แป้นแล้วหลอกส่งออกมาไม่จำเป็นต้องไปยืนแยกก็ได้นะครับผมทุกคนไม่ได้เล่น Isolation เป็นก็เอาที่เราเล่นเป็นอันนี้คือวิธีเล่น Isolation แล้วกันและมันจะมี Isolation แบบลึกก็คือข้างนอก2ข้างใน1กับข้างใน2ข้างนอก1แบบนี้นะครับในรายการแข่งก็จะมีให้เห็นกันก็ลองไปดูกันก็ได้นะครับใครเล่นไม่เป็นก็เล่นปกติไปนะครับอันนี้ผมจะจัดเทียร์ลิสต์แบบของรวมๆนะครับทั้งการเล่นโซโล่ดูโอนะครับแล้วก็ลงโหมดไอซูเปอร์ลีกโหมดคาวายเกมรับระดับพระเจ้าอันนี้ก็ให้เป็น Tier S นะครับด้วยตัวละครมาเป็นเล่นคอม Isolation ได้เล่นคอมที่เป็นแบบว่าไม่ต้อง Isolation ก็ได้คอมโบกับ Almine Zone ก็ดีนะครับขึ้นดังหลอกส่ง Almine Zone แอร์อุปขึ้นมาเป็นดัง1ดัง2ได้นะครับมิติเล่นเยอะนะครับแถมตัวละครมันถ้าได้1-1กับใต้แป้นนะครับและมันมีอันติมาเมื่อไหร่คอนเฟิร์มแต้มเพราะว่ามันจะกันบล็อกได้1ครั้งในการขึ้น Two Hand Slam Dunk ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือเก่งแน่นอนนะครับทั้งเกมลุกเกมรับได้หมดนะครับมิติเกมลุกก็โหด1-1กับเซนเตอร์ใต้แป้นไม่ต้องมีอันติก็ได้จะมีเป็นแบบหลอกขึ้นไป1ทีแล้วก็เป็นแบ็กดังได้ด้วยนะตัวนี้คือโหดจัดชัดจริงนะครับมุราสกิบาระโซนแถมมีอะไรนะกันอินเตอร์เซปกันส่งจากใต้แป้นด้วยก็คือแบบขึ้นมาแล้วมันมีตัดบอลถ้าฝ่ายตรงข้ามส่งตัวต่อไปนะครับจะเป็นอาร์อุมิเนะโซนนะครับอันนี้ให้เทียร์สูงสุดเลยนะเป็น S บวกนะครับตัวละครนี้คือเก่งมากๆมีอินเตอร์เซปด้วยตอนเปิดอันติโซนนะครับอันนี้ก็เห็นในรายการแข่งรัวๆเลยนะเพราะว่าตัวละครมันยืดหยุ่นจัดในการที่เราจะดับลงคอมอะไรก็เก่งไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมได้1-1หรือคอมแบบว่าสแปมดังเพื่อนเก็บบอลนะครับหรือคอมเอามายืนดึงตัวประกบเล่นปล่อยบอล2คนทำได้หมดนะครับสำหรับเอามิเนโซนถ้าทำเยอะมากถ้าไม่ไปเจอทีมที่แบบว่าโซนระดับพระเจ้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโดนตบเท่าไหร่ในรายการแข่งก็มีให้เห็นบางเกมคือแบบโดนตบยับบางเกมก็ผ่านตลอดโอเคนะตามนี้เลยสำหรับเอามิเนโซนนะครับผมแล้วก็2ตัวละครเนี้ยผมเลือกให้มันเป็นเทียอีกเทียหนึ่งด้วยนะจะเป็นตัว Secret นะครับทั้ง2ตัวเลยปึ๊บอาร์อุมิเนะโซนกับมุราสกิบาระโซนนะครับหลายคนบอกว่าเก่งมากๆอันเนี้ยเก่งมากๆทั้ง2ตัวแต่ถ้าเจอตัว Secret มันจะไม่เก่งเลย
นะครับก็คือตัว Secret มันจะผมไปก็ได้วะถ้าเจอตัว Secret มันจะแบบเล่นอ่อนมากเล่นมูราสกิบาระก็ไม่มีสกิลอะไรเลยเอามายืนตบธรรมดาอันนี้ผมแนะนำเลยนะคนที่เป็นตัว Secret ทั้งหลายนะนายฟังเราไว้นะครับเลือกมูราสกิร่าง1มาได้เลยเก่งกว่าเยอะนะครับในการที่เอามายืนแช่ใต้แป้นด้วยไม่มีการดังหลอกส่งเลยนะครับเอามาแค่แบบจุ่มใต้แป้นเฉยๆแค่นี้แนะนำนะเว้ยมูราร่าง1พรน้อยด้วยเล่นได้จริงนะครับไม่จำเป็นต้องดึงดันมาร่าง2เพราะร่าง2ไม่มีพรอ่อนมากนะครับร่าง1เก่งกว่าเยอะนะครับแล้วก็อัลมิเนะร่างโซนก็เหมือนกันตัวละครมันไม่ได้มีแค่ขอบอลยกมือแล้วไปดัง1-2ให้ฝ่ายตรงข้ามดาวตกแบบนี้คือผิดไม่ว่านายจะเปิดโซนไม่เปิดโซนนายใช้อยู่แค่ท่านี้ทุกคนต้องเจอหมดนะครับแล้วมันไม่ใช้อะไรเลยมันใช้แค่นี้เลยขอยกมือดัง1-2ทั้งเกมเปิดโซนไม่โซนก็เหมือนกันนะครับย้ายไปทางขวาก็ได้พี่ไม่ย้ายครับผมขออนุญาตไปแล้วก็ตัวต่อไปนะครับคางามิโซนนะครับผมคางามิโซนให้เป็นจริงๆผมอยากให้เป็นเทียS บวกเหมือนกันนะคางามิโซนนะครับจริงๆมันได้ไหม S บวกคือ S บวกเฉพาะคอมไหมไม่ได้ผมว่า S แล้วกัน S บวกหรือ S ดีวะชัดเอา S แล้วกันคางามินะครับอันนี้มันจะมี2กรณีหลายคนอาจจะเถียงแล้วกันว่าคางามิมันเก่งมากพี่ทำไมลังเลในการให้ S กับ S บวกประมาณเนี้ยลังเลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคางามิโซนคนที่มันเล่นแล้วมันโหดจริงๆแล้วมันดุดันจริงๆเนี่ยมันมีน้อยมากถ้าใครเล่นแรงสูงๆหรือท็อปเซิร์ฟนายจะรู้เลยว่าคางามิโซนไม่ได้เล่นง่ายนะครับมันเล่นยากและคอมที่เล่นได้กับมันจริงๆแล้วมันจะเป็นคอมที่ดึงตัวประกบได้อย่างเช่นเล่นคู่กับ SG ที่ดึงตัวประกบออกไปข้างนอกแล้วคางามิโดนรวมแค่2คนด้านในแบบเนี้ยตัวละครมันจะมีมิติเล่นเยอะขึ้นนะครับและเกมรับมันจะดุดันซึ่งเกมรับมันดุจริงแต่เกมลุกมันอาจจะยังในรายการแข่งพวกนายก็เห็นแล้วว่ามันหัวบวมขนาดไหนนะทุกกระบวนท่าโดนหมดนะครับผมให้แค่ S ละกันคนที่เก่งจริงๆเนี่ยสำหรับคางามิโซนนะครับมันน้อยมากๆนะมันจำนวนน้อยเกินไปที่แบบโดยรวมแล้วจะให้เป็น S บวกนะครับอันนี้พูดถึงการเล่นแรงกับการที่ลงโหมดซูเปอร์ลีกนะครับแล้วก็รายการแข่งโดยรวมนะเฉลี่ยแล้วผมให้แค่ S ละกันเนาะอันนี้แต่ว่าอันนี้คนเล่นเก่งมันเก่งจริงเก่งโฮกเลยส่วนคนเล่นธรรมดาพื้นผมเคยเจอคางามิร่างโซนนะครับเปิดอันติตอน30 วินาทีสุดท้ายแล้วค่อยเปิดโซนแบบนี้นะเนื่องด้วยคางามิโซนเนี่ยมันต้องมีรูนนะอย่างน้อยควรจะมีลูกบาสประจำตัวนะครับอันติแรกของมันเนี่ยจะเด้ง 50% จนอันติแรกมาเป็นลูกบาสนะเพิ่มอัตราในการเด้งพลังงานอันติ 50% คือแรงมากนะครับแล้วก็ในลูกบาสจะใส่เป็นเพิ่มอัตราในการเด้งอันติได้อีกแบบ19%อันนั้นคือแม็กใช่ไหมก็ไล่ลงมาเราใส่ 14% ก็ได้หาง่ายหน่อยถูกหน่อยนะครับรวมแล้วมันก็จะเด้งแรงขึ้น 64% แล้วก็ใส่รูนอีกมันก็จะแป๊บเดียวเต็มรูนเนี่ยต้องเป็นรูนพลังงานเริ่มต้นแล้วก็ต้องมีรูนประจำตัวของไอตัวมูราสกิบาระร่าง1ด้วยนะครับซึ่งปัจจัยเหล่านี้คนที่มันจะมีเพียบพร้อมในปัจจัยเหล่านี้มันยากแถมมีเสร็จแล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการเล่นที่สูงด้วยนะสำหรับคางามินะผมก็เลยให้แค่ S นะครับส่วนไอพวกซูเปอร์ฮีโร่ที่เล่นเก่งโคตรๆนะครับมัน S บวกอยู่แล้วมันจับตัวละครอะไรก็ S บวกนะครับอันนี้ผมหมายถึงคนที่ปกติในการเล่นแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวนี้ไอคางามิโซนเนี่ยผมให้ตัวซีเคร็ตด้วยนะซึ่งตัวเหล่านี้นะครับเจอตัวซีเคร็ตเนี่ยเหมือนเราเล่นอยู่กับคนละโลกกับเขานะครับคางามิโซนที่เรารู้จักกับที่เขารู้จักมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งผมเจอกับตัว3ตัวละครนี้บ่อยที่สุดในเกมนะครับในการที่ตัวซีเคร็ตทั้งหลายแหล่หยิบมาเล่นแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วกันเนาะตื่นเต้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าตื่นเต้นในการเล่นเกมนะครับผมอาจจะเป็นตื่นเต้นแบบอื่นโอเคคางามิโซนนะครับตัว Secret นะครับ3ตัวนี้สุดยอดผู้เล่นเมื่อไหร่บอกเลยว่าบันเทิงแบบสุดๆเลยครับจั่วได้ Secret คือแตกแน่นอนใครชนะได้นี่ตบมือแบบดังๆเลยแล้วก็ตัวละครต่อไปจะเป็นอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นยังไม่เข้าในเซิร์ฟเวอร์เราอาคาชิอันนี้จะเป็นคุโรโกะรุ่นปฏิหารร่างปฏิหารแล้วร่าง2นะครับคุโรโกะร่าง2ตัวนี้มันจะเป็นตัวจากที่ผมเล่นมาเลยนะเว้ยตัวเนี้ยเอาจริงนะเว้ยผมด้วยความยากในการเข้าใจตัวละครมันผมให้แค่ Tier A นะครับแต่คนเล่นเป็นเนี่ยมันเก่งจริงนะแต่ว่าเพื่อนอาจจะต้องแบบเข้าใจในการเล่นของมันนะครับซึ่งผมเจอทีไรเนี่ย
ไอ้คุโรโกะเนี่ยไม่เขาชนะขาดเขาก็แพ้ขาดเลยและส่วนใหญ่ประมาณสัก 70% ผมจะชนะเขาขาดมากกว่านะครับสำหรับคุโรโกะก็คือมีแค่ไม่กี่คนที่เล่นเป็นอันเนี้ยไอ้คุโรโกะ SP เนี่ยแชทที่เขาบอกว่า SP เนี่ยย่อมาจากสุพรรณใช่ไหมอันนี้เป็นคนสุพรรณแชทบอกผมไม่ได้บอกนะครับก็อันเนี้ยคุโรโกะ SP มันเล่นยากเกินไปความเข้าใจในการเล่นกับมันยากเกินไปแล้วกันซึ่งตัวละครมันเหมาะกับการที่เราไปเล่นทีมแล้วคุย Discord กันเพื่อนเลี้ยงทำท่าจะดังแล้วไอ้คุโรโกะกดหายตัวให้ดังฟรีฝ่ายตรงข้ามมองไม่เห็นว่าตัวเพื่อนจะทำอะไรพวกเนี้ยมันจะซัพพอร์ตได้แล้วตัวละครมันดึงตัวประกบได้จริงในคอม Isolation นะไม่มีใครทิ้งมันได้เพราะว่ามันมีไซส์สเต็ปชูตหายตัวไปด้วยนะครับซึ่งมันปิดยากมันปิดยากใช่มันปิดยากจริงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอมันไม่ได้ยากเพราะว่ามันไม่มีใครเล่นกับคุโรโกะเป็นนะครับผมให้แค่ A แล้วกันเนาะแต่ตัวละครถามว่าคนเล่นเป็นกับกดทีมมันเก่งไหมมันเก่งตอนกดทีมแล้วกันเนาะโซโล่กับดูโอเนี่ยมันยากผมก็เลยหักแต้มมันตรงนั้นนะครับหักแต้มในการที่เวลาเจอในการโซโล่หรือดูโอไปหรือว่าโหมดไอเนี้ยโหมดซูเปอร์ลีกพวกเนี้ยจะไม่ค่อยเจอน้อยมากๆนะครับเพราะว่ามันแตกบ่อยแล้วกันเนาะมันแม่นจริงแต่คนที่เล่นเป็นเนี่ยมีไม่ถึง3คนในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะที่ผมเจอแล้วมันเก่งจริงๆที่เหลือก็คือแบบว่าข้ามไปแล้วกันโอเคไอตัวนี้ไม่ค่อยเจอคนตัวซีเคร็ตเล่นนะตัวเนี้ยคนที่เป็นตัวซีเคร็ตแทบไม่เล่นเลยนะรู้ป่ะไอคุโรโกะเนี่ยไม่รู้ทำไมพวกนายแชทว่าไงเทีย A เหมาะสมไหมคุโรโกะหรือใครที่คิดว่ามันเทียควรจะสูงไป S ไหมดาวล้วนๆหายตัวซ้ายขวาใช่แต่นายอย่าลืมว่ามันได้แค่2คะแนนในการหายตัวก็ต้องใช้อันตินะครับแล้วก็เพื่อนต้องเข้าใจด้วยเจอคนโซนซ้ายขวาแบบเพื่อนไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็ลำบากอยู่เอาวาแลนให้ A มันไม่เท่ไงเหมาะสมครับเหมาะสม S หรอไม่ค่อยเจอไอ้ที่ไม่ค่อยเจอเนี่ยนายฟังเรานะเว้ยแสดงว่าตัวละครมันไม่เก่งตัวไหนที่เจอบ่อยแสดงว่าตัวมันเก่งหลายคนเห็นว่าเก่งก็เลยซื้อมาเล่นส่วนไอ้ตัวที่ไม่ค่อยเจอเนี่ยหลายคนเขาคิดว่ามันไม่เก่งมันก็เลยไม่ซื้อมาเล่นคนจับน้อยขนาดคนจับน้อยนะเว้ยเจอคนปิดเป็นมันยังไปไม่เป็นเลยจริงๆไอ้คุโรโกะถ้ามีคนโซนซ้ายขวาให้นะเราสามารถดาวตบได้ในจังหวะที่มันหายตัวนะครับมันหายตัวไปมันไปได้แค่ซ้ายกับขวามันไม่มีสเต็ปแบ็คนะครับให้เราดาวไปเลยฝั่งนึงแล้วกดตบไปเลยนะครับอันเนี้ยจะโดนนะครับถ้าเพื่อนเราโซนให้นะหรือไม่ก็ดาวตบไปทุกดอกเลยก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็มีโอกาสโล่งเราดาวตบไปเลยแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งจะแบบยืนหันหลังปะมันจะไม่โดนติดสตาร์ทตอนมันหายตัวหันหลังให้มันเดาง่ายถ้าคนปิดเป็นมันจะเดาง่ายไอ้คุโรโกะก็คือเดาไปเลยแบบไม่ต้องกลัวเพื่อนว่าเดาซ้ายขวาผมให้ A แล้วกันผมว่ามันความสามารถยังไม่ถึง S ด้วยตัวละครมันมีแค่หายตัวให้เพื่อนใช่ไหมถ้าเราโซโล่หรือดูโอไปเราหายตัวให้เพื่อนไปถามคำเดียวเพื่อนมันขึ้นดังให้ไหมเพื่อนมันชูดไหมส่วนใหญ่ไม่ฮะมันหายตัวฟรีนะครับก็คือหายตัวให้เพื่อนก็มีประโยชน์อะไรช่วยให้มันหายไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับก็โดนอยู่ดีพี่ให้ A แล้วกันเนาะมันเล่นยากเกินไปแล้วกันอันนี้ให้ A แล้วกัน A นะขออนุญาตไม่รับความเห็นต่างให้ A แล้วกันมันเล่นยากแล้วมันเจอน้อยมากผมว่ามันไม่เก่งมันไม่เก่งในที่นี้หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจการเล่นกับมันแต่ถ้ากดทีม3มันเก่งแน่นอนผมไม่เถียงเลย Isolation นี่โคตรน่ากลัวเลยไอ้นี่นะกดทีม3แล้วคุยกับเพื่อนหายตัวได้ด้วยนะอย่างโหดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นโซโล่ดูโอแล้วก็เล่นแรงกับโหมดซูเปอร์ลีกแล้วกันเนาะอันนี้ไม่ได้จัดเทียร์ลิสต์ในการแข่งส่วนในรายการแข่งนายเห็นคุโรโกะมาแข่งไหมถามแค่นี้แหละคือมันเล่นยากจนขนาดที่ว่าจัดแข่งยังลำบากคือมันไม่ได้ช่วยพื้นทีมได้ขนาดนั้นมันต้องกด3ถึงจะเก่งแถมต้องคุยกันเยอะด้วยคุโรโกะเพื่อนอาจจะเจ็บคอก่อนชนะได้อันนี้ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเทปเปเอาเป็นอะไรดีเทปเปS Tier S แล้วกันเทปเปผมให้เป็น S บวกนะครับเป็นเทียร์เดียวกับมูราสกิบาระโซนเพราะอะไรเพราะว่าเทปเปเนี่ยถ้าเอาเวก6สามารถโซนนอกได้ใครที่สงสัยความสามารถของเทปเปลองไปดูรายการแข่งล่าสุดที่จบไปได้เลยนะเทปเปทั้งรายการแข่งของผมและรายการแข่งของแบงค์โอเวอร์ไทม์นะครับบอกเลยว่าเทปเปเนี่ยหลายครั้งนำพาทีมให้ชนะได้เลยด้วยตัวละครมันสปีดไปตบข้างนอกได้มันจะมีการแก้ทางหลายคอมมากๆสำหรับเทปเปนะเพราะตัวละครมันมีเซอร์ไพรส์บล็อกตัวเทปเป้เองแต่คนเล่นต้องรีเฟกเร็วต้องเก่งนะครับส่วนใหญ่ที่พวกนายเจอเทปเป้ในแรงกันไม่มีสปีดไปบล็อกเพราะมันต้องเอาเวก6ถึงจะทำได้
นะครับแล้วพอเราไปเจอในแรงมันจะเหมือนกับโซนได้ไม่ไกลใช่ไหมไอ้พวกนั้นคือมันเล่นไม่เป็นถ้าเจอคนเล่นเป็นเทปเปนะแล้วก็คนเล่นเป็นกันเยอะด้วยนะไม่ได้แบบมีน้อยเหมือนคุโรโกะนะครับคนเล่นเทปเปเป็นกันเยอะเนี่ยมันจะโซนนอกได้วิ่งเร็วนะครับใช่เทปเปแย่งกันดาร์ฟเลยรายการแข่งอ่ะคือมันจะโซนนอกได้วิ่งเร็วนะครับแล้วท็อปเซิร์ฟเล่นกันบ่อยถึงไม่ต้องเอาเวก6ก็สามารถโซนมิติของการชูตแล้วมาตบจากข้างหลังเข้ามาตบข้างในได้นะครับอันนี้ผมเจอหลายคนเล่นเป็นแบบไม่ต้องเอาเวก6ด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครมันมีอันติที่ขึ้นไปหลอกแอร์อูฟใช่ไหมขอบอลแอร์อูฟขึ้นไปแล้วหลอกส่งออกมาข้างนอกได้ด้วยนะครับอันนี้มีประโยชน์มากๆในจังหวะเซอร์ไพรส์แล้วก็ตัวละครมัน1-1กับมันใต้แป้นเนี่ยมันมีอันติเป็นไลน์อัพด้วยส่วนท่าขึ้นดังมันมีตบมันมี2จังหวะนะเผื่อใครไม่รู้มีใกล้กับไกลนะครับมันจะมีบางทีแบบเป็นกระโดดก่อนแล้วค่อยขึ้นดังกับขึ้นดังเลยนะครับพวกเนี้ยบางคนเซนเตอร์ตบไม่เป็นมันก็จะต้องเดาเหมือนกันทั้ง2จังหวะนะครับแถมมีแบบเป็นขึ้นดังแล้วเป็นไลน์อัพอีกด้วยกดอันตินะครับแล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งรับบอลแล้วก็หมุนข้างแล้วก็ขึ้นเป็นโทมฮอคดังอันนั้นก็จะเป็นอันติอีกเหมือนกันแต่ต้องอัพพรสวรรค์มาก่อนนะครับอันเนี้ยก็เลยให้ S บวกนะสำหรับเทปเปนะครับทั้งหมดแรงทั้งหมดการแข่งนะครับทั้งหมดซูเปอร์ลีกนะครับเป็นตัวยอดนิยมแล้วกันเนาะสำหรับเทปเปยืดหยุ่นมากๆตัวนี้นะครับมูราโซนเก่งเรื่องไหนบ้างแชทถามผมอธิบายไปแล้วนะกอไปดูได้เลยนะครับใครสงสัยตัวไหนนะครับจัดเทียร์ไปอธิบายไปนะครับตัวต่อไปวาคามัตสึใช่ไหมตัวนี้ไอ้นี้มันชื่อวาคามัตสึหรือคาซามัตสึวาคามัตสึป่ะตัวนี้เป็นเซนเตอร์ที่คนเล่นเป็นน้อยอ่ะอันเนี้ยถามว่ามันเก่งไหมผมให้ A แล้วกันตัวนี้มันเล่นได้จริงนะเว้ยอันเนี้ยในโหมดเล่นอ่ะมันเล่นได้จริงตัวละครมันเปิดอันติแล้วดังโคตรเร็วเลยตบยากมากนะครับแล้วก็ตัวละครมันเนี่ยมีท่าเล่นใต้แป้นแบบแคทแอนด์ชูตใต้แป้นอ่ะวาคามัตสึใช่ไหมโอเคไอ้แคทแอนด์ชูตใต้แป้นมันแม่นมากนะครับแม่นมากอ่ะก็คือแสกหน้า2ลูกต้องลงแล้ว1ลูกแบบนี้เลยบางครั้งไม่ต้องเก็บสแต็กเลยแสกหน้าลูกแรกลงยังมีให้เห็นแล้วมันแม่นจริงแล้วเซนเตอร์มันต้องเดาในการที่มันจะแคทแอนด์ชูตหรือแคทแอนแล้วก็หลอกเป็นแคทแอนดังแคทแอนเลอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมิติเล่นมันเยอะใต้แป้นแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับจะเล่นเป็นไอโซเลชันในการที่ตัวเองยืนใต้แป้นแล้วเพื่อนเป็นตัวลำข้างนอก2คนแบบเนี้ยจะเล่นได้คอมที่มีให้ลงก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับแต่เหตุผลที่ให้ A เพราะว่าตัวละครมันต้องมีเซนส์ในการเล่นมิติของ power ด้วยไม่ใช่ยืน C อย่างเดียวนะครับตัวละครมันไม่เหมาะกับการที่เรายืนดื้อๆแล้วไม่ต้องทำแต้มเลยนะครับแล้วก็หลายคนเอามาเล่นเนี่ยไม่ทำอะไรเลยก็คือรอแค่เพื่อนเล่นกันแล้วเราบล็อกเอารีบาวพวกเนี้ยถือว่าผิดนะครับสำหรับตัวละครนี้ต้องมีความมั่นใจในการช่วยทำแต้มด้วยซึ่งตอนมันเปิดอัลติเมทที่แบบระเบิดพลังอ่ะมันดังเร็วมากฮะเซนเตอร์ถ้าไม่ใช่เมนซีที่แท้ทูหรือว่าเมนซีรีเฟกไวนะตบไม่โดนนะครับบอกเลยฮะซีตัวยิงใต้แป้นแม่นเสมอใช่ตัวเนี้ยตัวรักไก่ใช่แต่คนเล่นเป็นในเซิร์ฟเวอร์มันน้อยมากๆผมก็เลยให้เป็น A ส่วนคนที่มันเล่นเข้มมากๆในโหมดที่ผมเจอนะไม่ใช่รายการแข่งนะโหมดธรรมดาเนี่ยน้อยส่วนในรายการแข่งก็ไม่ได้เยอะนะครับคนที่เล่นเป็นก็แบบโหดมากอ่ะแต่คนที่เล่นในโหมดแรงหรือว่าโหมดซูเปอร์ลีกพวกเนี้ยมันน้อยจัดน้อยแบบเล่นเป็นนะแทบจะไม่มีเลยผมก็เลยดรอปตรงนั้นลงให้มันแค่ A พอนะครับอันนี้นะสำหรับตัวละครนี้เพราะว่าโดยเฉลี่ยถ้านายเจออ่ะก็ประมาณ A อ่ะทุกคนที่เล่นอ่ะมันไม่มีใครที่แบบมีความมั่นใจในการใส่ยับอะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้วฮะใช่ตัวมันตบดีด้วยแถมมีอันติวิ่งเร็วโซนได้ไกลด้วยถ้าแบบไม่ได้ยืนแช่ใต้แป้นในเกมรับนะเว้ยตัวมันโซนได้ด้วยนะช่วยเพื่อนได้เยอะตัวเนี้ยหน้าเล่นอ่ะคือหน้าดาร์ฟมาแต่ยังไงมันก็สู้ไอ้มูราสกิบาระกับเทปเปไม่ได้แน่นอนนะไอ้ตัวนี้นะจริงๆอยากให้ S เหมือนกันแต่ว่าคนที่เล่นเก่งที่เจอมาเนี่ยในประสบการณ์เนี่ยแทบไม่มีเลยมีแค่รายการแข่งอ่ะเลยเอาไปแค่ A พอนะครับล่าสุดเจอมันไปยืนแยกยิงธรรมดาแยกยิงเขตเกือบเขต3อ่ะรอจัมชูดน้ำตาผมแทบไหลไอ้บ้าตัวจัมชูดข้างนอกไม่แม่นข้างในแม่นแต่มันไปเลือกที่จะไปรอข้างนอกอะดึงตัวประกบก็ไม่ได้ฮะตัวต่อไปจะเป็นโอซึโบเอสแล้วกันเนาะโอซึโบมันจะมีคอมให้มันลงอยู่นะสำหรับโอซึโบนะครับในการที่เราจะมีข้างเราเป็น power กับ center แล้วกันเนาะแล้วฝ่ายตรงข้ามเป็น center ตัวเดียว2การ์ดอันนี้นะอธิบายให้ฟังแบบนี้โอซึโบเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มีพรสวรรค์ในการที่เขาเรียกว่าเคลื่อนขุนเขา
นะครับอันเนี้ยโอซูโบนะเคลื่อนขุนเขาก็ถ้าเราเป็นเซนเตอร์กับ power ในทีมอย่างเช่นไปคู่อัลมิเนะแล้วกันแล้วเราเป็นโอซูโบนะตัวละครเราเนี่ยจะดันเซนเตอร์เป็นหลักดันอย่างเดียวดันก่อนนะครับแล้วก็ให้ power เรารีบาวได้ในคอมแบบเนี้ยเราจะได้เปรียบเรื่องรีบาวและในโหมดที่ผมเล่นพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเจอมันเอามาดันบ่อยมากนะครับก็ให้เป็น S แล้วกันแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่เป็นที่นิยมเพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นมูราสกิบาระกับเทปเปกันอยู่แล้วมันไม่มีแบรนด์ไงมันก็เลยเลือกแค่มูราสกิบาระกับเทปเปนะครับข้อดีของมันคือบล็อกเอาท์ใช่ถ้าเกิดว่าคอมมันเป็นแบบ1เซนเตอร์กับ1 power ด้วยกันอ่ะไอโอซูโบจะไม่ค่อยดีไอตัวเนี้ยมันได้แค่ดันไงได้แค่ดันแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี power เหมือนกันมันก็ไปลุ้นว่า power รีบาวได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าถ้ามันไปเจอมูราสกิบาระโซนอ่ะตัวละครมันนะเจอมูราสกิบาระโซนอ่ะมันดันได้จริงแต่ไอมูราสกิบาระมันเปิดโซนมันจะเป็นแพสซีฟของรีบาวมูราสกิบาระโซนอ่ะมันจะรีบาวชนะโอซูโบฮะใช่มันเดินช้ามากมันโซนไม่ได้มันได้แค่ตบข้างในกับรีบาวใช่ไหมคอมที่มันเหมาะก็แบบมีตัวชูดบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยมันคือมันเด่นด้านรีบาวอย่างเดียวส่วนอันอื่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะแต่มันตบโอเคนะเว้ยมันตบถือว่าดีหรือว่า A พอวะแชทผมว่าลดมา A ไหมเอาแล้วมาบอกแค่ A แชทพวกนายว่าโอซูโบเหลือ A ดีไหมเพราะว่าคอมที่มีให้เล่นกับมันจริงๆมันก็ต้องเป็นต้องเป็นเคาน์เตอร์พีกอ่ะคือฝ่ายตรงข้ามมันเป็นเซนเตอร์คนเดียวอ่ะเราถึงจะเก่งอ่ะฝ่ายตรงข้ามซีคนเดียวแล้วเรามีตัวช่วยรีบาวอะไรเงี้ยแล้วเราดันอย่างเดียวอ่ะถึงจะเก่งใช่มันทำแต้มไม่ได้เอาเป็น A แล้วกันเนาะ A หน้าสุดเอาเป็น A แล้วกันเอาเป็น A อ่ะผมก็ว่าน่าจะซัก A เพราะว่าคอมมันดูแบบยากจัดอ่ะ A นะอันนี้ชัดรวมตัวกันแล้วว่า A นะผมก็มองว่า S มันอาจจะสูงไปนะครับเหลือ A พอแล้วไว้โอซูโบเมื่อกี้ตัวเมนใครวะในชัด พี่ขอโทษมันได้แค่ A จริงอ่ะตัวต่อไปจะเป็นซากุระอิเรียวนะครับมันมีเทียแบบดับเบิลเอสป่าวะเนี้ยจะไปใส่เทียดับเบิลเอสโอ้โหไม่ได้ใส่มาเลยตัวอวยผมอะอันนี้เอาเป็น B ไหมเอาเป็นนอนคลังดีกว่าเอาเป็นนอนคลังแล้วกันเนาะซากุระอิเรียว S บวกเทียเทพเรียวพี่เป็นเอาเป็นนอนคลังแล้วกันตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่คนที่เล่นบาสเป็นเท่านั้นนะครับมันถึงจะเล่นกันได้ซึ่งตัวละครมันอะถามว่าเก่งไหมมันเก่งมากนะแต่ความเข้าใจเกมมันต้องสูงมากเช่นกันและตัวละครมันไม่สามารถปล่อยบอลคนเดียวได้นะครับซึ่งข้อแม้มันเยอะมากเพื่อนต้องมาบอดี้บล็อกเล่นพิกแอนโลพิกแอนป๊อปเป็นนะครับคนที่มาคอมโบกับมันนะแล้วต้องบอดี้บล็อกให้ด้วยก่อนที่จะไปเล่นพิกแอนโลพิกแอนป๊อปก็คือต้องมาสกรีนให้ก่อนหรือมาบอดี้บล็อกให้ก่อนนะครับมันยากเกินไปแล้วกันเนาะส่วนอัลติเมทมันตบยากมากนะสำหรับซากุระเรียวแล้วก็มีแพสซีฟในการยิงแม่นนะฮะเต็ม10แพสซีฟมัน10ก็คือแม่นขึ้น 5%ตามนี้ถ้าเอามาสแปมยิงอ่ะมันตัวอื่นมันเก่งกว่านะครับในการสแปมยิงนะครับคือเอามาปืนกลอย่างที่พวกนายบอกนะตัวอื่นมันเก่งกว่าตัวนี้ใครมีก็เอาไปนอนคลังกันซะส่วนใหญ่นอกจากนายจะกด2คนกับเพื่อนและเอาไปคอมโบกันนะครับอันนี้ผมก็มองว่าคนเล่นน้อยมากตัวนี้ต้องแต่งเพลย์เยอะมากนะในการเล่นซากุระเรียวนะครับผมไม่ขอออกความคิดเห็นว่ามันจะเก่งหรือมันจะอ่อนแล้วกันเนาะซึ่งตัวละครมันใช้ทักษะและสมองในการเล่นสูงเกินไปก็เลยเอาไปนอนคลังไว้ก่อนนะครับผมเอาไปนอนคลังดีกว่าตัวนี้แล้วพวกนายก็แทบจะไม่เจอกันด้วยในโหมดทั้งทุกโหมดทั้งแรงทั้งปกติเอาเป็นนอนคลังนะหลายคนที่เคยเป็นเมนตัวนี้ผมก็ไม่เห็นเขาหยิบมาเล่นแล้วเหมือนกันซึ่งผมเองก็เหมือนกันเพราะว่ามันน่ารำคาญตรงที่เพื่อนไม่เข้าใจผมนะครับบางทีเพื่อนส่งให้ผมลำเพื่ออะไรเพื่อนไม่มาต่อบอลพอผมหลอกชูตส่งให้เพื่อนผมเอาเวก6นะแล้วผมแดดได้ตอนผมแดดหลุดเนี่ยเพื่อนไม่ส่งให้หรือไม่เพื่อนก็ยืนไกลเกินไปทำให้ส่งให้ผมไม่ทันเข้าใจปะพอมันส่งไม่ทันผมก็จำชูตไปฟรีอะไรประมาณนี้โดนตบหรือว่ายิงแสกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ตัวละครมันอยู่ที่คนมีความเข้าใจในการส่งบอลเบิ้ลบอลกับมันเป็นไหมเบิ้ลบอลก็หมายถึงว่าเราขึ้นจำชูตหลอกส่งให้เพื่อนเสร็จแล้วเราแดดได้นั่นแหละเพื่อนต้องส่งมาเลยเพราะเราจะเป็นไซส์สเต็ปชูตได้อีกทีนึงมันจะเร็วมากซึ่งแบบนั้นแหละมันไม่มีคนทำได้นะครับซึ่งก็นอนคลังไปแล้วกันซึ่งผมก็เหมือนกันผมก็ไม่เล่นเหมือนกันเพราะไม่มีคนเข้าใจนะครับนอกจากพวกโปรเพลเยอร์หรือว่าคนที่มัน
เล่นเกมมาเยอะแล้วกันเนาะไอพวกเด็กติดเกมจะเข้าใจหน่อย นอนคลางไปแล้วกันเนาะแล้วก็คางามินะฮะคางามิให้ A แล้วกันเนาะคางามิน่าจะเป็นเทียร์เดียวกับพวกเนี้ยคางามิถามว่าเก่งไหมมันจะมี2กรณีนะครับเอามาเจาะบ่อก็หมายถึงว่าเซนเตอร์มันตบขอบอลรับบอลแล้วแบ็คดังไม่เป็นและผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่เนี่ยตบไม่เป็นนะครับและมันจะมีขอบอลแบ็คดังแล้วหมุนไปขึ้นไปเป็นโทโมฮอคด้วยนะครับหลายคนก็กดเป็นนะอันนี้ก็คือจะมีหลอก2จังหวะนั่นเองนะสำหรับคางามินะครับอันนี้ก็ให้เป็นเทียร์ A แล้วกันเนาะคางามิเอาเป็นตัวซีเครตด้วยป่ะอันนี้คางามิแชทเราควรจะให้คางามิเป็นตัวซีเครตด้วยป่ะมันเก่งนะเว้ยคางามิอ่ะถ้าเล่นเป็นอ่ะไอคางามิร่างหนึ่งนะมันมีคอมที่ให้ลงจริงๆนะเว้ยแล้วก็จังหวะมันแบ็คดังขอบอลแคทแอนด์ดังหรือว่าแคทแอนด์ไดไปดังพวกเนี้ยมันหลอกเซนเตอร์ได้จริงอันเนี้ยเอาตัวซีเครตด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเจอบ่อยมากคางามิที่เหมือนจะเล่นเป็นนะครับทำทรงอะไรอย่างเงี้ยเจอโคตรเยอะเลยคางามิทำทรงแล้วก็แตกสลายด้วยเพื่อนผมเองคางามิเดี๋ยวผมจั่วให้เป็นตัวซีเครตด้วยแล้วกันสำหรับคางามินะหลายคนก็เจอผมก็เจอนะคางามิแบบปั๊มเคลื่อนที่บ้างเอามาโยนให้เพื่อนหรือไม่ก็เล่นพยายามเล่นแล้วแต่อ่อนจัดอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเอาเป็นตัวซีเครตด้วยแล้วกันนะสำหรับคางามินะครับใครเจอก็มีโอกาสเป็นตัวซีเครตสูงใน4ตัวที่กล่าวมานี้นะครับไม่เก่งไปเลยก็โยนเลยอ่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตามที่รีวิวที่พูดไปทุกตัวแล้วกันเนาะอันนี้เป็นซีเครตไปตัวออกจะเก่งคนเล่นหลอนจริงๆตัวละครมันผมจัดว่าเก่งเลยนะสำหรับคางามินะให้ A เนี่ยถือว่าเยอะนะเว้ยเพราะตัวละครมันเล่นง่ายหนึ่งเลยก็คือมันมีแค่ท่าขอบอลแบ็คดังกับขอบอลได้ซ้ายขวาแล้วก็ดังใช่ไหมแล้วคนมักจะโดนมันเฟดเอาเวย์ด้วยนะซึ่งคนไม่ค่อยปิดกันแต่มันเฟดไม่แม่นนะไอ้คางามิมันแบบ3 ลง 2ประมาณนี้ใช่ตัวละครมันตบโหดมากถูกต้องเลยจุดเด่นของมันคือบล็อกนะเว้ยคนที่เอามาตบหรือว่าคนที่มันตบเก่งๆโอกาสตบโดนคือสูงมากครับตัวเนี้ยคางามิแต่แค่มันโซนยากแค่นั้นมันเดินช้าใช่ถ้าคนสลับดังเป็นมันปวดหัวมากถูกเลยฮะโปรเพลเยอร์ยังตบไม่ได้ไอ้ท่าสลับดังมันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะท่าแบ็คดังมันรับบอลเราต้องตบเลยเว้ยแต่พอมันไม่แบ็คดังโอ้โหงานเข้าเลยฮะบอกเลยฮะแค่ข้อเสียของมันคือมันโซนพื้นที่ไม่ได้ไกลเลยมันเดินช้าแค่นั้นเองผมก็เลยให้ A นะครับแล้วคนที่เล่นได้ S จริงๆเนี่ยที่ตั้งแต่ผมเล่นมาเลยนะเว้ยแบบกดโซโล่ดูโอแล้วก็กดโหมดซูเปอร์ลีกมีประมาณ2 คนที่เหลือนี่คือแบบมันไม่เล่นอะไรเลยฮะขอบอลแบ็คดังมันยังไม่กดเลยผมให้ A แล้วกันเนาะด้วยตัวละครที่มันเล่นง่ายมากแต่เพื่อนไม่ยอมกดขอบอลนะครับเอา A ไปตัวต่อไปนะครับจะเป็นคาซามัตสึผมให้ S แล้วกันเนาะตัวละครคาซามัตสึนะครับเพราะอะไรถึงให้ S ตัวละครนี้มีความเก่งในการที่เล่นคอมไอโซเลชันก็คือการที่เราได้1-1กับฝ่ายตรงข้ามคาซามัตสึจะเก่งมากๆนะครับจริงๆผมอยากให้ S บวกด้วยนะคาซามัตสึตัวเนี้ยแต่ว่าด้วยการที่เราไม่ได้ไปแข่งจริงๆถ้าไปแข่งผมให้ S บวกได้นะด้วยการที่เราไม่ได้กดทีม3แล้วกันเนาะถ้าพวกนายไปกดทีม3ตัวเนี้ยผมจัดให้เป็น S บวกได้อยู่แต่การที่เราโซโล่ดูโอหรือว่าเล่นโหมดซูเปอร์ลีกนะครับคาซามัตสึนะครับผมให้แค่เทียร์ S นะครับเพราะว่าคนที่เล่นคาซามัตสึแล้วโดนประกบ2 คนเข้าใจป่ะโดนประกบ2 คนเนี่ยแล้วเล่นได้จริงอันเนี้ยมันยากไงมันยากฮะแต่ถ้าเกิดได้ isolation จริงๆตัวเนี้ย tier S ใน isolation S บวกแล้วกันใน isolation แล้วกันเนาะแต่ถ้าเป็นคอมธรรมดาที่เราไปเล่นแรงกันที่มันไม่ใช่ isolation ซึ่งคนเล่น isolation เป็นน่าจะมีไม่ถึง 50% ในเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้ผมให้แค่ S ไปแล้วกันด้วยความที่มันไม่ได้เหมาะกับทุกคอมสำหรับ S บวกเนี่ยผมจะให้เพราะว่ามันเหมาะกับทุกคอมนะครับก็คือเราไปกับใครก็ได้มันเล่นได้หมดแล้วมันดึงศักยภาพของมันได้ทุกคอมส่วนคาซามัตสึจะดึงศักยภาพได้เฉพาะคอมไอโซเลชันนะฟังให้ดีนะไม่ใช่ตัวละครมันไม่เก่งแต่ตัวละครมันมีข้อแม้ในการที่มันจะเก่งไอ้ข้อแม้นั่นแหละผมเลยลดคะแนนมันมานะครับก็เลยให้แค่ Tier S นะครับผมอันนี้คาซามัตสึ Tier S เพราะว่าถ้าโดนลุม2 คนประกบซ้ายขวาโอกาสทำแต้มได้ยากมากยิ่งคนเล่นไม่เก่งนะเว้ยมันจะไปไม่เป็นเลยมันจะพลาดรัวๆเลยนะครับในการที่โดนโซนซ้ายขวานะครับผมส่วนคนปิดเป็นถ้าได้ลุมมัน2 คนคาซามัตสึไม่สามารถทำแต้มได้บอกแค่นี้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็จังหวะที่มันสเต็ปแบ็กดักขาได้นะเจอคนปิดเป็นสเต็ปแบ็กบ่อยๆโดนดักขาโดนนะสติลโดนนะก็ให้ Tier S แล้วกันนะด้วยที่มันเก่งแค่คอมเดียวคอมไอโซเลชันส่วนคอมอื่นมันไม่เก่งแล้วกัน
ส่วนคอมมีคนสกรีนแล้วไปไซส์สเต็ปซ้ายขวาอันนั้นน่ะจัดว่าเก่งแต่ไม่ถึงกับ S บวกนะจัดว่าเก่งแต่เล่นยากโอกาสพลาดจะเยอะในการที่หมุนข้ามสกรีนที่มีเซนเตอร์มาสกรีนแล้วก็วิ่งซ้ายขวาถ้าเจอคนปิดเป็นก็ลำบากนะครับจะต้องเหลี่ยมในการสเต็ปแบ็กแล้วไปจำชูดก็เล่นยากเอาเป็น S แล้วกันเนาะถือว่ามันเก่งแหละมันสติลได้มันโซนพื้นที่ดีนะครับแล้วก็ตัวละครมันมีเลย์อัพด้วยนะครับทำแต้มมิติทำค่อนข้างเยอะมากแต่ด้วยถ้าไม่ใช่ไอโซเลชันโดนลุม2ก็ไปไม่เป็นอย่างเอามิเนโซนโดนลุม3คนมันยังมีมิติของการเล่นได้อยู่สำหรับเอามิเนโซนนะครับถ้าเราเพื่อนเราเป็นคุรุโกะเก็บบอลได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีความมั่นใจในการเล่นสูงส่วนคาซามัสึให้มีตัวซัพพอร์ตเก็บบอลมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมตามนี้เลยนะครับมันก็เลยไม่ได้เทียร์ S บวกนะครับด้วยคอมที่มันจะไปเข้าได้นั่นเองตัวต่อไปจะเป็นอาคาชิเซจูโร่อาคาชินี่ตัดสินใจยากกว่าฉันแชทว่ายังไงอาคาชิควรจะ A หรือ S คือมันไม่ต่ำกว่า A แน่นอนอาคาชิแต่คนเล่นเป็นมันแทบไม่มีเลยซีเคร็ตครับหลอกส่งไม่มี อาคาชิตัวซีเคร็ตไม่ค่อยเจอนะเว้ยส่วนใหญ่คนเล่นอาคาชิไม่ค่อยมีคนแบบมึนเหมือนโยนอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีเลยส่วนใหญ่ไปเล่นมันก็แบบยังมีท่าหากินของมันนะตัวซีเคร็ตเหรอใช่เหรอในเจอซีเคร็ตบ่อยเหรอ TS กับ Secret เหรอ TA อันนี้แตกไป2เสียงเลยSecret 100%เหรอจริงเหรอใครเคยเจออาคาชิเป็นตัว Secret มากกว่า1ให้หน่อยดิตัว Secret หมายถึงว่าเขาหยิบมาแล้วแบบเป็นตัวโจ๊กของทีมเลยอะไรเงี้ยแบบเล่นหลอนอะไรเงี้ยมีปะคน1ยาวๆให้หน่อยดิหลายๆมีกี่คนขอดูหน่อยจะได้จัดเทียร์ถูกแต่ A เนี่ยยืนพื้นแน่นอนอาคาชิA ยืนพื้นเลยยังไงก็ A ไม่ต่ำกว่า A แน่นอนมันเก่งมากใช่มันเก่งตามมือคนไงอวาแลนมันก็เลยจัดเทียร์ยากอุ้ยเจอหลายคนเลยเหรอวะอาคาชิเนี่ยนะจักรพรรดิแดงเนี่ยนะโอ้โหตัวโคตรเท่เลยเล่นไม่เบี้ยวเหรอวะใช่ตัวละครมันเก่งมากนะพี่ว่าไอตัวเนี้ยคนมีความเข้าใจในการเล่นนะมันสามารถทำแต้มหลักได้เลยนะตัวมันทำแต้มหลักได้ทำแต้มรองได้แถมมีหลอกส่งอีกต่างหากแถมมีอินเตอร์เซปอีกคือมันน่ากลัวแถมมีอันติฝ่ายตรงข้ามเลี้ยงอยู่มันอันติยึดบอลไปเลยอย่างเงี้ยไลน์อัพที่ตบยากที่สุดในเกมแสดงว่านายตบไม่เป็นนะไลน์อัพมันไม่ได้ตบยากแค่มีรู้หรือไม่รู้ว่าตบยังไงไลน์อัพมันมี2ท่านะเผื่อใครไม่รู้มันไม่ได้มีไลน์อัพ1ท่าเดียวนะมันมี2ท่าที่ไม่ใช่ไม่ต้องเปิดอันตินะแค่ไลน์อัพท่ามันเหมือนกันแต่ตบไม่เหมือนกันตัวนี้มันเก่งตามมือคุณเล่นใช่ตัวมันต้องใช้ความคิดสูงถูกต้องเลยคนเป็นผมว่าเก่งมากใช่ถ้าคนเล่นเป็นมันเก่งมากแต่พวกนายเจอคนเก่งกันบ้างไหมผมเจออยู่นะแต่น้อยมากอาคาชิแต่มันเก่งจริงๆด้วยคือผมเล่นอยู่ไงอาคาชิผมก็เลยคิดว่าตัวละครมันแบบมันเก่งมากอาคาชิกดมือด้วยนะผมเคยเจอแบบมันประกบอยู่ส่งปุ๊บมันอะไรนะส่งปุ๊บมันเสพตอนที่ประกบอยู่ระยะห่างยังไม่ถึงกลวยพี่เคยเจอคนหนึ่งเว้ยอันนั้นมันใช้โปรแกรมหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยมันประกบอยู่ข้างหน้าแล้วพอเราส่งปุ๊บมันอินเตอร์เซปได้เลยคือกดอันติอินเตอร์เซปได้เลยซึ่งมันเร็วแบบเร็วมากขนาดผมยืนตรงกลางระหว่างทางยังกดไม่ค่อยทันเลยใช่เคยเจอเหมือนกันผมยังแบบเฮ้ยมันเล่นเก่งไปปะวะแล้วเกมนั้นโดนไป4 ลูกโดนแบบเนี้ยคือยืนใกล้ๆแล้วส่งปุ๊บมันอินเตอร์เซปไปเลยอันนั้นไม่รู้ว่ามันมีโปรแกรมโกงหรือเปล่าเกมเนี้ยคือเวอร์จัดเวอร์ขนาดที่ว่าแบบมันทำได้ยังไงวะอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยเจอมากับตัวเลยฮะแล้วเจอแค่เกมเดียวด้วยไม่เคยเจอคนอื่นทำได้เลยแค่เกมนั้นเกมเดียวเลยผมยังชมมันเลยแบบโหเวอร์เกินตรงที่แบบผมยืนตรงกลางกลวยแบบรอมันส่งบอลแล้วค่อยอินเตอร์เซปอันติอินเตอร์เซปของอาคาชิผมยังทำไม่ได้เลยทำยากไม่ได้100%อันนี้คือแบบ100%ส่งปุ๊บโดนปั๊บส่งปุ๊บโดนปั๊บโหดจัดมาโครเหรอมันอาจจะกดมาโครหรือเปล่าอ๋อมันน่าจะใช้มาโครถ้างั้นถ้ามาโครทำได้เพราะว่ามันต้องกด2 ปุ่มใช่ไหมถ้าคนปกติกดไม่ทันหรอกให้ A ไหมจริงๆอยากให้ S มากเลยตัวเนี้ย
แต่ว่าเนื่องด้วยมันต้องการเพื่อนด้วยนะตัวละครมันอะอย่างเช่นเพื่อนยืนแยกตอนมันส่งอะไรเงี้ยต้องมีความไว้ใจในการเล่นกันส่งกดทิ้งไว้ก่อนส่งแล้วค่อยกดเหรอพี่ว่ามันน่าจะมาโคใช่ตัดบอลพลิกเกมอยากให้เทียเอสได้แบบว่าแชทเอสได้ไหมพี่ว่ามันเก่งอ่ะตัวเนี้ยมันมีตีมือด้วยนะถ้าเรามีพลังในตัวอยู่อ่ะมันจะติดจักรพรรดิแดงใช่ไหมมันจะกินอันติเราไปอ่ะเอสได้ไหมเอสได้ปะใครคิดว่าเอสกดหนึ่งให้หน่อยดิพี่อยากให้เอสอ่ะเพราะว่าพี่ว่ามันเก่งอาคาชิอ่ะเจอกี่ทีก็เจอตัวซีเคร็ตน้อยอ่ะส่วนใหญ่จะเล่นเก่งได้เนาะได้เอสได้ไม่น่าเกลียดงั้นเอสละกันเพราะว่าผมว่ามันเก่งมากเพราะผมเล่นเป็นไงผมก็เลยว่ามันเก่ง S โอเคอ่ะ1 S อ่ะเอกฉันท์นะครับตัวนี้ส่วนใหญ่ให้ S นะครับผมก็ว่ามันน่าจะ S ได้เพราะว่ามันเก่งมากแต่คนที่มันเล่นครบเครื่องจริงๆอ่ะมันมีถือว่าเยอะกว่าตัวอื่นแล้วกันนะสำหรับอาคาชินะครับตัวมันเก่งอยู่ที่คนแต่มันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดที่ว่ามันเล่นไม่ได้เลยนะครับเหมือนบางตัวละครที่แบบถ้ามันเล่นไม่เป็นเลยอย่างไอ้คุรุโกะร่าง2คนเล่นเป็นน้อยมากแบบนี้ไอ้อาคาชิอ่ะคนเล่นเข้าใจง่ายกว่าเพราะมันมีสกิลเยอะมากในการทำแต้มหรือว่าเล่นเกมรับใช่มันมีแพสซีฟตีมือด้วยให้ S แล้วกันอ่ะสรุปคือ S กับตัว Secret นะสำหรับตัวอาคาชินะครับเหตุผลที่ให้ตัว Secret เพราะว่าแชทเนี่ยเขาเจอตัว Secret กันมาเยอะหยิบอาคาชิแล้วแบบเล่นไม่เป็นเลยซึ่งผมก็เคยเจอแต่ผมเจอไม่เยอะนะครับอาคาชิทั้งเกมเลยไม่กดอันติสักทีนะครับด้วยที่มันไปกดอันติเล่นพลาดไปรัวๆไม่รู้มันเอาไปทำอะไรทั้งเกมผมไม่เห็นมันกดอันติแม้แต่เลย์อัพเคลือบกันบล็อกหรือเลย์อัพเคลือบกันบล็อกแล้วไปส่งอะไรเงี้ยหรือเบนบล็อกโดนบล็อกแล้วไปเลย์อัพผมไม่เห็นมันใช้เลยแล้วผมเคยเจอแบบนี้จริงๆนะครับประมาณสัก3เกมได้อันนั้นอ่ะเป็นตัว Secret ก็คือมันไม่รู้เอาอันติไปทำอะไรแล้วก็ไม่เห็นมันอันติแบบส้มหยุดไอ้ที่อินเตอร์เซปตัดบอลกลางทางก็ไม่ใช่นะที่ผมเจออ่ะจัดว่าเป็นตัว Secret แล้วกันเพราะตัว Secret เป็นตัวละครที่เก่งแต่ไอคนเล่นเป็น Secret จัดนะครับก็เลยแบบแพ้แน่นอนแล้วกันตามนี้เลยถ้าโจทย์ได้ Secret คือแพ้แน่นอนแล้วเจอบ่อยแชทเจอบ่อยผมเจอประมาณสัก3เกมมั้งที่จำไม่ผิดส่วนแชทเขาบอกเจอกันบ่อยมากคนหนึ่งกันรัวๆตามนี้เลยนะครับเอาไปใช้แค่ตอนเลเหรอไม่เลยมันโดนตบยับเลยเลย์อัพมันไม่เคยเคลือบเลยที่ผมเจอมันน่าจะกดไม่ติดมั้งใช่อาคาชิแบกได้เลยคนเก่งเล่นไออาคาชิเนี่ยผมเคยเห็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งเล่นโคตรเก่งเลยอาคาชิคือแบกได้เลยแบบอินเตอร์เซปกลางทางได้ไลอัพหลอกส่งได้แล้วก็ไลอัพจังหวะ2แบบเล่นแบบเซียนจัดที่ผมเจอแล้วก็มีแบบเลี้ยงใต้แป้นใช่ไหมแล้วคออันติใต้แป้นล้มหมดเลย2คนแล้วก็เป็นลำไทยในตำนานอย่างเงี้ยไลอัพลำไทยแล้วได้คะแนนด้วยเว้ยอันนั้นมีใครรู้ไหมช่องอะไรนะผมจำชื่อช่องไม่ค่อยได้ชื่อช่องอะไรนะที่เขาชอบแบบไปเลี้ยงอันติใต้แป้นแล้วก็เป็นไลอัพช่องทำไมล้างปะครับน่าจะใช่ช่องนี้คิดว่าน่าจะเป็นช่องทำไมล้างชาแนลนะเล่นอาคาชิโคตรเท่นึกว่าดูอนิเมะอยู่ทำดีมากเพื่อน ทำดีมากแชทมาตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นโอ้โหตัวสุดโหดนะครับเอาไปนอนคังเลยจัดเทียซีได้ปะเทียซีแล้วกันไอ้นี่มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละมิโตเบะปะเสียงใครตอบพี่ตะกี้นี่ไงมีคนพิมพ์อยู่ไปดูดิเขาพิมพ์เนี่ยเอาตกคุงช่องทำไมล้างปะครับโอ้โหหลักฐานชัดเจนใครไม่เชื่อมาดูไลฟ์ได้เลยมิโตเบะผมเอาเป็น C แล้วกันเนาะตัวละครมันถามว่ามีความสามารถในการช่วยสกรีนสูงที่สุดในเกมไหมครับตอบคือใช่นะตัวละครมันสกรีนดีมากแต่ตั้งแต่ผมเล่นมาเลยนะเว้ยคนที่ดับมิโตเบะมาเล่นในแรงที่ผมอยู่และคือแรงสูงสุดใช่ไหมหรือในโหมดซูเปอร์ลีกของผมอยู่ซูเปอร์ลีกคืออยู่ท็อปเลยนะ1 ใน 50อันดับแรกก็ไม่เจอเลยนะครับไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีคนเล่นเก่งเลยตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเลยนะผมไม่เคยเจอมิโตเบะที่เล่นเก่งแม้แต่ครั้งเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็เอามาเบียวอย่างเดียวคือเอามาเล่นขำๆประมาณนี้นะครับเทียอะไรนะชอฮอ เอาเป็นเทียซีแล้วกันเนาะสำหรับมิโตเบะนะครับด้วยตัวละครมันแบบมีประโยชน์ในการสกรีนแต่อันอื่นมันสู้ไม่ได้อย่างเช่นในการบล็อกเอาท์รีบาวอย่างเช่นในการตบใต้แป้นก็สู้ตัวข้างบนไม่ได้เลยนะครับส่วนใครเบียวชอบเล่นก็เล่นได้นะจริงมันเล่นได้แต่ว่าก็รับจดหมายเยอะหน่อยนะครับจดหมายอาจจะเต็มคลังทุกครั้งที่แพ้ใครผิด
แชทใครผิดมิโตเบะฮะแน่นอนนะเล่นมิโตเบะไปเล่นซูจิดะดีกว่ายังเบียวสเต็ปแบ็กชูดเฟี้ยวกว่าอ่ะตัวต่อไปนะครับจะเป็นฮายาคาวะให้ A แล้วกันเนาะฮายาคาวะเล่นได้จริงนะครับในโหมดท็อปแรงท็อปเซิร์ฟก็เล่นกันบ่อยฮายาคาวะมีท่าโทโมฮอคดังที่แข็งแกร่งนะครับฮายาคาวะนะอันนี้มันจะเขาเรียกว่าเวลาเซนเตอร์ดันมาสูงอ่ะมันดังได้เลยฮายาคาวะนะครับเก่งมากมีทิปอินดังด้วยนะซึ่งให้ S เลยเหรอใช่เหรอแชทฮายาคาวะมันตบไม่ค่อยดีนะใช่มันรีบาวเก่งมากแต่ว่าข้อเสียของมันคือตบไม่ดีนะคนที่เล่นแล้วตบไม่เป็นเนี่ยเยอะมากนะประมาณ 70% ของเกมเนี่ยเล่นฮายาคาวะตบไม่ได้เลยตบน้อยมากต่อเกมคือลูกมันควรจะตบได้มันก็ตบไม่ได้ซึ่งตัวละครมันตบยากมันต้องยืนเป็นเลยอ่ะแล้วก็ยืนเป็นแบบมันต้องไปตบมันต้องมีความเข้าใจในการเล่นเกมลับแล้วกันเนาะถึงจะตบได้ซึ่งมันโดนโทโมฮอคดังอย่างของอัลบิเนโซนหรืออัลบิเนล่างหนึ่งที่มันเป็นดังสูงอ่ะมันตบไม่ได้นะเว้ยคือมันต้องมีความเข้าใจในการยืนถึงจะตบได้อะซึ่งมันตบยากมากอะใช่ข้อเสียของมันหลักๆคือค่าบล็อกแต่ถ้าเอามาแค่รีบาวบอกเลยว่าตัวละครมันนี่รีบาวโหดจัดอะถ้าเล่นเป็นนะเว้ยรีบาวโหดจัดแล้วไม่ต้องมานั่งบล็อกเอาด้วยอะก็คือรีบาวโหดจัดใช่โซนนอกดีแล้วก็รีบาววงนอกดีตัวเนี้ยเล่นเอามาแบบเล่นพิกแอนโลกับเพื่อนอะดีA B เหรอพี่ให้ B พี่ให้ A แล้วกันเพราะว่ามันรีบาวดีแถมมีทิปอินดังยังมีประโยชน์กับทีมถือว่าเยอะมากนะแล้วก็เจอหลายครั้งไม่ค่อยเจอตัวซีเคทอะตัวเนี้ยเล่นยังไงก็ยังพอมีประโยชน์มันวิ่งเร็วโซนได้ให้ S เลยพอพูดเยอะเหรออย่างนี้โอซูโบก็ต้องได้ S ดิวะถ้าพูดเยอะแล้วได้ S อะมันตะโกนทั้งเกมเล่นเจอ2 SG ฮะยังไงนะอวาแลนคือตัวนี้ต้องไปเล่นกับ2 SG เหรอข้อเสียแหกปากฮะ ให้ A แล้วกันเนาะเนื่องด้วยมันตกไม่ดีเลยแล้วกันจริงๆเซนเตอร์มันควรจะมีความบาลานซ์ในเกมรับเรื่องบล็อกด้วยอันนี้มันรีบาวอย่างเดียวนะครับก็เอาแค่นี้พอแล้วก็มีลักไก่ดังข้อดีของมันใช่ถ้ามันเจอตัวยิงเยอะโซนสบายใช่ถูกต้องฮะแล้วก็หลายครั้งมันดับมาเคาน์เตอร์พิกฝ่ายตรงข้ามด้วยกันมันวิ่งเร็วไปโซนได้แล้วกลับเข้ามารีบาวได้ข้อดีของมันนะคือไปยกมือข้างนอกแล้วกลับเข้ามารีบาวได้นะครับหรือไม่ก็วิ่งไปโซนยัดตบยังได้เลยลูกชูตแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบแค่โซนรบกวนแล้วก็กลับเข้ามารีบาวถ้าแหกปากทั้งเกมให้ S บวกทั้งโอซูโบทั้งไอ้นี่เลยฮะใช่เอาไว้แก้ไอโซเลชันอ่ะตัวต่อไปนะครับจะเป็นโมริยามะให้ B นั่นโมริยามะอันนี้หรือ C ไปเลยว่าช้า ให้ C ไปเลยไหมโมโหให้ B นะสำหรับโมริยามะนะโมริยามะนะครับเวลาเล่นเนี่ยถ้าเราดวงดีในการกระชากแล้วฝ่ายตรงข้ามล้มนะครับมันเล่นได้จริงไอ้ตัวนี้มันเล่นได้จริงอันเนี้ยเอาจริงคือมันเล่นได้จริงนะโมริยามะนอนคลังเหรอไม่ใช่โมริยามะพี่มันชื่ออะไรนะอ๋อนี่คนละตัวเหรออันนี้ไม่ใช่เหรอมันโมริยามะไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่เว้ยอันนี้คือใครนะโคจิมันคือใครวะมันคือใครอะเซนเตอร์เหรอมันมีตัวนี้ในเกมด้วยเหรอแชทเฮ้ยพี่ถามจริงนะ อ๋อไม่ใช่โมริยามะจริงด้วยโมริยามะมันอยู่นี่โคโบริเหรอมันคือใครอ่ะอันนี้เอาไปนอนคลังปะมันมีคนเล่นด้วยเหรอวะเอานอนไม่เอาอะไรนอนคลังมันต้องเป็นตัวเก่งแต่ไม่มีคนเข้าใจมันเว้ยเลยไปนอนคลังเอาเป็นอันนี้แล้วกันเอาเป็น C แล้วกันไม่เคยเห็นคนเล่นเลยเอานอนคลังเลยเหรอนอนคลังก็ได้วะอะแต่มันไม่เก่งมันจะมานอนคลังทำไมวะไม่มีคนทำเอาเป็น C แล้วกันมันไม่มีคนทำมันอ่อนใช่ไหมนอนลงเลย มันไม่มีไอ้นอนคลังนี่หมายถึงตัวละครมันเก่งเล่นได้จริงแต่มันไม่มีคนเข้าใจมันเอามันไปเก็บC แล้วกันเนาะ C นี่คือห่วยจัดอะC แล้วกันเทียร์ต่ำสุดแล้วกันตำแหน่ง C อยู่ C ปลายอันนี้มีเหตุผลนะครับแล้วก็คุโรโกะล่างหนึ่ง
เอามันไปเก็บ พี่ไม่รู้จริงๆอ่ะเนี่ยพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำมันทำอะไรได้นะไม่เคยเห็นคนเล่นเลยอ่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดไหนแต่ไม่มีคนเล่นแสดงว่าอ่อนตามนี้เลยแชทบอกอ่อนจัดเอาคุโรโกะเอาเป็น S บวกได้ป่าวะ S บวกไม่ได้เหรอเอา S แล้วกัน S บวกเดี๋ยวหาว่าเกินไป A เหรออุ้ยพระเอกของเรื่องไป A ได้ยังไงอะ A บวกให้ S เลยได้ไหมแชทให้ S เลยได้ปะผมว่ามันเก่งระดับ S ได้เลยนะเว้ยคุโรโกะทั้งรายการแข่งทั้งโหมดซูเปอร์ลีกนะครับแล้วก็ทั้งโหมดแรงผมให้ S แล้วกันมันแบกทีมได้พวกนายเคยดูคุโรโกะที่ตบอันติมูราสกิบาระล่างหนึ่งปะเคยดูปะจังหวะที่เกมกำลังจะแพ้มันมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งลงคลิปไว้อะแล้วก็ตบอันติมูราสกิบาระล่างหนึ่งแล้วชนะมาได้อะแล้วพลิกแบบเนี้ยสองคลิปแล้วอะคือคลิปหนึ่งลงไปแล้วอีกคลิปหนึ่งก็ลงไปแบบเนี้ยแล้วมันไล่ตบทั้งเกมเลยไอสตรีมเมอร์คนนั้นอะชื่ออะไรมีคนจำได้ปะชื่ออะไรชื่อช่องทำไมรักอีกแล้วสินะนี่เลสเดอร์คอปตัวจริงใช่ช่องนั้นเลยนะครับไปดูคลิปได้นะคุโรโกะนะครับได้ทั้งอินเตอร์เซปได้ทั้งไล่ตบโซนได้ทั้งสนามปิดลูกชูได้หมดเลยไม่แพ้ตาไม่แพ้ทางตัวละครอะไรเลยนะอันเนี้ยคือมันไม่แพ้ทางจริงมันตามทันทุกตัวในเกมนี้ที่เป็นตัวชูตทุกตัวตามทันหมดแถมมีตีมือด้วยนะหายตัวอยู่มันทิ่มตาได้เลยเหมือนอาคาชิแบบเนี้ยเราได้บอลเลยช่องบอยซิกเหรอบอยไม่เล่นคุโรโกะเปล่าบอยเขาต้องเป็นไอ้นี่ไอ้อะไรนะไอ้ยูงะปืนกลเขาอะรู้เลยตอนนี้พี่ทำหน้ายังไง เฮ้ยแต่มันเก่งจริงไอ้คุโรโกะมันเก่งแบบเก่งมากอะผมว่ามันเก่งโคตรเลยแค่มันทำแต้มไม่ได้ที่เหลือมันทำได้หมดเลยทั้งเกมรู้เกมรับมันตบได้ด้วยนะเว้ยเผื่อใครไม่รู้มันตบได้จริงๆนะครับอันนี้คุโรโกะแต่ต้องมีรูนตบก่อนรูนแบบช่องอันนั้นนะช่องที่เพื่อนบอกอะช่องทำไมล้างชาแนลอะไปดูรูนเขาดิคือเพอร์เฟกต์จัดอะอันติทั้งเกมช่องที่คนเล่นหล่อๆอายุ20ต้นๆใช่ปะแพนด้าใช่ปะแพนด้าพิมพ์นะเว้ยถ้ายิง3แม่น S บวกใช่ถ้ามันยิง3แม่นผมให้ S บวกแต่มันยิง3ไม่แม่นเลยคือยิง3แต้มเหมือนแบบต้องดูดวงมาก่อน2 ลง 1ตลอดไปถ้ายิงลงใช่คือตัวละครมันอะจริงๆมันเล่นทีมได้หายตัวไปยิง3น่ากลัวนะเว้ยไอ้คุโรโกะอ๋อช่องผมเองจากโกโก้ ไม่เมื่อกี้เขาพิมพ์มาพี่ไม่รู้ช่องอะไรแพนด้าชื่อช่องอะไรนะที่เขาแบบหล่อๆอายุ20ต้นๆอะ20มา2 รอบเหรอเขาเป่าเทียน22 รอบแล้วเหรอช่องนั้นที่ล่าสุดหมดไป 60,000ป่ะครับน่าจะใช่นะเห็นเขาไปสุ่มกาชาไอ้ซากุร่าง4อยู่แปลกช่องบอยซิกเหรอไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไอ้แพนด้าช่องอะไรนะมาเฉลยด้วยคนเก่งคนเล่นไม่เป็นเลยแต่มาวิ่งเก็บบอลไอ้คุโรโกะนี่เหรอช่องกลัวเมียเหรอไม่นะช่องนั้นเขาบอกว่าใครกลัวเมียออกจากช่องเขาไปเลยหล่อๆก็บอยซิกโบจิเหรอไอ้โบจิไปนอนได้แล้วป่ะดึกขนาดนี้ไม่นอนอีกเหรอเราควรจะให้เป็นตัวซีเคร็ตด้วยไหมคุโรโกะพวกนายเจอตัวซีเคร็ตบ่อยป่ะคุโรโกะแบบเอามากดปุ่มส่งบอลอย่างเดียวอะผมเคยเจอแต่ไม่เยอะอะผมมองว่าอาจจะซีเคร็ตยากป่ะแชทมีใครแบบเจอบ่อยป่ะกด 1ให้หน่อยเดี๋ยวขอดูโหวตซีเคร็ตหน่อยบ่อยเหรอใครเจอที่เอามาส่งบอลอย่างเดียวไม่เก็บบอลไม่ทำอะไรเลยกดเบิ้ลบอลรัวๆแล้วมายิงสแปมแสกหน้ากด 1ให้หน่อยโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะใครดูคลิปอยู่นะครับผมบอกเลยว่าแชทรันแบบถล่มทลายผมนึกว่าแจกกิจกรรมอะโอ้โหซีเคร็ตก็ซีเคร็ตวะคุโรโกจิไปลูกเอ้ยนางสารคุโรโกจิสรุปเลยนะครับจะได้ซีเคร็ตด้วยสำหรับคุโรโกจินะครับควบ2ตำแหน่งเลยเทียร์ S บวกซีเคร็ตนะครับผมส่วนใครที่คิดว่าคุโรโกจิไม่ควรจะได้ Tier S นะครับผมบอกเลยว่านายคิดผิดนะครับทุกครั้งที่เพื่อนโดนตบแล้วเหมือนเพื่อนจะเล่นยากถูกต้องไหมแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อนมีคุโรโกะเซฟเพลย์ในการเก็บบอลได้นะครับฝ่ายตรงข้ามจะส่งบอลยากขึ้นด้วยทำให้เกมลุกฝ่ายตรงข้ามติดขัดนะครับเวลาเจอคุโรโกะเนาะก็คือมันส่งบอลยากนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาตบได้มักจะได้บอลนะถ้าเราไม่เจอตัวซีเคร็ตนะครับเรามักจะได้บอลคืนทุกครั้งที่เพื่อนโดนตบหรือฝ่ายตรงข้ามโดนตบแล้วเราจะได้บอลเซฟเพลย์กลับมาได้
นะครับแบบนี้สำหรับคุโรโกจินะครับผมส่วนใครเล่นคุโรโกะนะครับรูนที่ผมแนะนำเลยนะแต่แบบมันเก่งจริงถึงเป็นเทียร์ S ได้เนี่ยคือรูนบล็อกสีเขียวต้องใช้รูนบล็อกนะบล็อกจัมป์สีฟ้าควรจะใช้รูนพลังงานสะสมนะครับแล้วก็สีเหลืองควรจะใช้รูน3 แต้มบล็อกนะครับผมเสร็จแล้วตัวละครมันจะยิงโล่งเนี่ย2 ลง 1ชูดโล่งเนี่ย2 ลง 1ถ้าชูดโล่ง3 ลูกแล้วไม่ลงนะลูกที่3แล้วยังชูดโล่งไม่ลงนะในไปปาครึ่งสนามได้เลยมันจะเป็นสแต็กการันตีลงโอกาสลงประมาณ 99% นะครับผมมันจะมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ลงด้วยเนื่องด้วยแพสซีฟของตัวละครที่มาประกบนายนั่นเองซึ่งมันน้อยมากโอกาสแบบนั้นนะครับผมก็ตามนี้เลยสำหรับคุโรโกะนะครับแล้วก็ค่าชุด3 แต้มแค่30เพียงพอแล้วส่วนรูนใหญ่ใส่เป็นรูนประจำตัวอาคาชินะครับ1 อันและรูนตบนอกตบในอีกอย่างละ1 อันรูนตบนอกตบในหมายถึงรูนที่เพิ่มระยะบล็อกในการบล็อกลูกชูตนี่คือรูนตบนอกส่วนรูนตบในคือรูนเพิ่มระยะบล็อกในการบล็อกลูกดังเลย์อัพใต้แป้นนั่นเองนะครับนั่นคือรูนตบในใส่แบบนี้ได้เลยไล่ตบทั้งข้างนอกและข้างในได้หายตัววิ่งเข้าตัวประกบมันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหน้ามันใช่ไหมนั่นแหละฮะคือข้อดีของนายหายตัวไปแล้วพอมันขึ้นชุดเราตบได้เลยนะครับเราจะเข้าตำแหน่งก่อนเขาได้เพราะว่าเราวิ่งเร็วมากตอนหายตัวนะครับซึ่งผมเล่นตัวเนี้ยมีการบล็อกติดไม้ติดมือเกือบทุกเกมแถมตัวละครไม่ต้องใช้รูนสติลแล้วอินเตอร์เซปได้จริงก็คือตัดบอลนั่นเองนะครับด้วยการหายตัวอันติตัดบอลนะครับติดบ่อยอยู่เกมนึงก็2 ลูก 3 ลูกอะไรเงี้ยโอเคอยู่นะครับอาจจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนรูนพาสสติลแต่ว่าก็น่ากลัวพอๆกันนะครับฝ่ายตรงข้ามก็ไม่กล้าส่งไกลอ่ะตัวต่อไปสำหรับคุโรโกะคุโรโกะที่แถมให้เยอะเนี่ยเพราะว่าหลายคนใส่รูนมาผิดนะครับคุโรโกะนะแล้วตัวละครมันตบได้ยันอันติเลยนะถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดูช่องทำไมล้างชาแนลตบอันติมุราสกิบาระล่าง1เป็นว่าเล่นเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นอาโอมิเนะโอ้โหทำไมตัวซีเคร็ตมันเยอะจังว่าชาร์จ6 ตัวละในแข่งคุโรโกะมีคนใช้ในคุโรโกะมีคนใช้หลายคนอยู่นะในรายการแข่งทัวร์ของผมมีคนใช้หลายคนเลยนะและเก่งด้วยฮะเหมือนวันนั้นที่เขาใช้ชนะด้วยนะเว้ยคอมสแปมดังแล้วมีคุโรโกะฝ่ายตรงข้ามส่งเอาดับมาเคาน์เตอร์พิกฝ่ายตรงข้ามเซตบอลกันแทบไม่ได้ฮะเอาเอสพอแล้วกันไอเอสบวกไม่ได้หรอวะเอสพอเหรอคนเล่นเก่งน้อยเหรอมันโดนตบเยอะใช่ไหมเฉพาะคนใช่ไหมที่มันเก่งระดับ S บวกแต่ผมว่า S ก็พอเพราะว่าอัลมิเนโซนมันเล่นเกมรับได้ส่วนอัลมิเนล่าง1มันโซนได้ไม่ค่อยไกลมันเดินช้าเอาเป็น S แล้วกันเนาะเอาเป็น S แล้วกัน S บวกซีเคร็ตเหรอใช่มันวิ่งช้ามันโซนพื้นที่ได้ไม่ไกลถ้าเพื่อนไม่เล่นโซนด้วยก็แทบจะป้องกันไม่ได้เอาเป็น S ถูกแล้ว S ถูกแล้วเอาซีเคร็ตด้วยเหรอตัวนี้เหรอได้เจอบ่อยเหรอตัวเนี้ยนะเฮ้ยแล้วตัวละครเทียเอสนี่ลงมาซีเคร็ตแทบหมดแล้วนะเอ้าเหรอเอาโหวตแล้วกันใครที่เจอตัวอัลมิเนะล่าง1แล้วแบบเป็นตัวซีเคร็ตวันๆไม่ทำอะไรเลยเข้าไปดัง1 กับ 2ใต้แป้นตลอดมีปะกด1ให้หน่อยเอามิเนต1ผมไม่ค่อยเจอตัวซีเคร็ตเท่าไหร่นะเว้ยส่วนใหญ่มันก็ใช้อันติหากินกันได้อยู่ถ้าส่งตีเกเหรอไม่ค่อยเจอเนาะเอามิเนตล่าง1ผมว่าคนที่ถือมาโอ้เจอแต่ไม่เยอะใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 คนผมให้ธรรมดาแล้วกันผมว่ามันเจอแต่ไม่เยอะขนาดที่ว่าแบบเป็นเอกฉันท์นะใช่ถ้าอย่างนั้นซีเคร็ตทุกตัว3 ตัวใต้แป้นแต่จะดังอัดหน้าเหรอไม่มีพรเหรอไม่เยอะไม่เยอะเนาะมาเดเลก็เจอไม่เยอะใช่ไหมไม่เยอะนะเอามิเนะ1เอาจริงตัวซีเคร็ตไม่เยอะส่วนใหญ่คนหยิบเอามิเนะ1เลยคือเขามีทักษะในการเล่นที่เล่นได้แต่เอามิเนะโซนมันเล่นง่ายไงไอเอามิเนะล่าง1ตัวซีเคร็ตมันเลิกเล่นกันหมดแล้วรู้ป่ะเพราะมันเล่นยากฮะคนเล่นก็ต้องมีความเข้าใจในการเล่นคือมันเล่นยากจริงๆไออาร์มิเนโซนมันเล่นง่ายไงคนไอตัวซีเคร็ตที่แบบเล่นไม่เป็นแต่เขาบอกว่า TS แล้วหยิบมาเล่นกันไอพวกเนี้ยก็จะเยอะหน่อยน้อยผมให้เป็นTS ธรรมดาไม่มีตัวซีเคร็ตแล้วกันซีเคร็ตถือว่าน้อยยังไม่จัดเป็นที่ยอดนิยมแล้วกันเนาะ
ตัวมันช้าใช่เกมลุกมาระดับพระเจ้าเลยนะเว้ยไออัลมิเนตร่างหนึ่งอ่ะขนาดในรายการแข่งยังไม่โบบาเกมมิ่งเลยคือยังไม่โดนตบจนหัวบวมเหมือนอัลมิเนตร่างสองอ่ะมันตบยากกว่าอัลมิเนตร่างสองนะถ้าคนเล่นเป็นอ่ะตัวไหนที่คนเล่นเก่งมันก็กากด้วยฝีมือคนเล่นใช่แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เจอแบบอย่างเงี้ยไอ้6ตัวเนี่ยตัวซีเครตเนี่ยเราจะเจอกันบ่อยมากที่เล่นแล้วแบบคางมิโซนเล่นจบเกมเพิ่งเปิดโซนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อัลมิเนตโซนกดดังขอบอลพวกเนี้ยจะเป็นตัวซีเครตไงไอ้เนี่ยจะตีง่ายหน่อยอย่างไอ้มูราสกิบาราโซนอย่างเงี้ยทำทรงเลือกมูราสกิบาราโซนมาแต่ไม่มีดังหลอกส่งเข้าใจปะหรือไม่มีดังหลอกแล้วก็เป็นจังหวะ2ไม่มีอะไรเลยทั้งดังหลอกส่งแล้วก็หลอกดังจังหวะ2อ่ะแต่มันหยิบมูราสกิบาราโซนมาพวกเนี้ยจะตีเป็นตัวซีเครตเพราะว่ามันไปเล่นมูราสกิบาระร่างหนึ่งจะเก่งกว่าเยอะนะครับด้วยการที่ไม่มีสกิลที่กล่าวมาอันพวกเนี้ยจะตีได้อย่างไอ้คุรุโกะเนี้ยเบิ้ลปุ่มเดียวกดปุ่มส่งค้างเพื่อนส่งมาส่งกลับพวกเนี้ยตัวซีเครตหมดอันนี้มันตีได้ไงแต่อัลมิเนะผมไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่จะมีมิติการเล่นของมันอยู่อ่ะตามนี้แล้วกันแล้วก็คิเซะอันนี้คิเซะร่างหนึ่งใช่ไหมวะเนี่ยใช่ใช่อัลมิเนตหนึ่งอ่ะมิติทั้งสนามเลยนะเว้ยตบยากนะเว้ยอัลมิเนตหนึ่งอ่ะแต่ถามว่าเล่นรายการแข่งมันโดนตบไหมมันโดนตบทุกตัวแต่อัลมิเนตหนึ่งอ่ะผมว่าโดนตบยากสุดแล้วเพราะมันยิงข้างนอกได้ก็ไปวัดรีบาวอะไรเงี้ยROE โซนเหรอดีๆโบจิเด็กๆดูเยอะเขาอาจจะไม่รู้จักกันด้วยเอาเป็นอะไรอะ A แล้วเนาะ A เนาะคิเซะ S เลยเหรอใช่เหรอผมว่าให้ A แล้วกันคิเซะเนี่ยถามว่ามิติทำแต้มมันดีไหมมันดีมันกอล์ฟสกิลได้แต่เนื่องด้วยตัวละครมันตบไม่ดีเลยเกมรับมันห่วยมากนะครับจัดว่าห่วยมากทั้งที่เป็น small forward แต่ตบไม่ดีเลยนะผมใช้รุ่นบล็อกยังตบไม่ดีเลยสำหรับคิเซะนะอันนี้ผมเล่นอยู่ผมให้ A ก็พอแต่มิติการปล่อยบอลบอกเลยว่าหวือหวาจัดเล่นสนุกมากนะครับแล้วก็ล้ำไม่ยากเหมือนอัลมิเนตหนึ่งนะสำหรับคิเซะนะครับแล้วตัวละครมันล้ำเร็วด้วยฮะถ้าเจอคนโซนไม่เป็นแบบไม่เกมรับไม่ยืนซ้ายขวาให้นะเว้ยคิเซะเฉิดฉายเลยในเกมนั้นนะครับแต่ถ้าเขายืนซ้ายขวาคิเซะอาจจะต้องไปอาศัยดวงหน่อยในการยิงแสกหน้าแล้วลงไหมถ้าไม่ลงก็หายนะนะครับแพ้เลยในเกมนั้นนะแล้วคนเล่นคิเซะมักจะวิเลตไม่ค่อยเยอะใครเจอคิเซะวิเลตเยอะตีเก้ไปเลยนะครับผมมันปั๊มแรงฮะส่วนคนที่เป็นโปรเพลเยอร์มันเล่นตัวละครอะไรก็วิเลตเยอะทั้งนั้นนะครับให้ A แล้วกันเนาะเพราะว่าไอคิเซเนี่ยมันยังมีคนที่เล่นเก่งเยอะอยู่นะฮะที่พี่เจอนะแล้วก็คอมที่มันเล่นที่เหมาะกับคิเซแล้วกันเนาะจะเป็นคอมที่มี SG 1ตัวดึงตัวประกบให้ด้านนอกและคิเซโดนลุมแค่2คนคิเซจะโดนแค่เซนเตอร์กับตัวประกบเขาลุมแบบเนี้ยคิเซมันจะเล่นได้นะครับแถมมีกอล์ฟสกิลด้วยแล้วก็หลอกส่ง SG ได้อีกนะครับอันนี้จะเหมาะมากในคอมนี้และมันเหมาะแค่คอมนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นคอม2ปล่อยบอลในมิติที่ชุดกลางเช่นกันกับคิเซนะครับเล่นแทบไม่ได้เพราะว่ามันจะโซนซ้ายขวาได้นะมันจะโดนลุม3คนทันทีถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนั้นนะครับก็เท่ากับว่าคิเซเนี่ยต้องการเล่นกับ SG เท่านั้นซึ่งคอมมันค่อนข้างตายตัวนะในการดึงความเก่งของมันออกมาให้แค่ A นะครับต้องยืนโซนเลยเกมตัวคิเซตามยังไงก็ไม่ทันจากเลดเดอร์คอปเลดเดอร์คอปฟังพี่นะเว้ยถ้านายเป็นหน้าแมวอ่ะให้คิเซ2ตัวได้ยังตามทันเลยถ้านายเป็นคุรุโกะล่างแรกอ่ะให้คิเซ3ตัวด้วยฮะมันยังวิ่งทันเลยตามนี้เลยฮะให้มันติดโทโบด้วยฮะยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับหรือไม่ก็นายเป็นหลิวเว่ยนะครับแล้วมีอันติเก็บไว้รอมันจังหวะแบบสเต็ปแบ็กแล้วนายเล่นเก่งอันนั้นได้แต่ถ้าเล่นไม่เก่งก็แตกเหมือนกันโอเคตามนี้ฮะแล้วก็มิโดริมะเหรอมิโดริมะควรให้เทียร์อะไรมิโดริมะให้ S แล้วกันเนาะมิโดริมะหรือ S บวกไปเลยวะ S บวกไปเลยไหม S พอเหรอ S บวกซีเครตเหรอจริงๆอยากให้ S บวกอยู่นะมิโดริมะทั้งรายการแข่งทั้งหมวดซูเปอร์ลีกนะครับทั้งหมวดแรงนะส่วนใหญ่เจอเฉลี่ยนะคนเล่นเก่งเกิน 50% นะเว้ย S ปืนกลเหรอ S ซัพพอร์ตโนหนึ่งผมว่ามันเก่งสุดในบรรดาตัวปล่อยบอลรองแล้วอะมิโดริมะร่างหนึ่งนะเทียปืนกลเหรอไม่แรงน้องๆมันก็ปืนกลแรงที่ผมอยู่อ่ะคนปืนกลอ่ะน้อยมากนอกจากเจอตัวซีเคทเล่นอ่ะมันอันติขอบเส้นอ่ะมิโดริมะอันติทั้งสนามใช่ไหมมันกดอันติอยู่ขอบเส้นอ่ะขอบเส้น3 แต้มอ่ะมันกลัวแบบโกงเกินไป
S บวกถ้าคู่กับฮิมุโระปุ่มส่งบอลหายมิโดเหรอไอ้ถ้าปุ่มส่งบอลหายนี่ก็ตัวซีเคร็ตแล้วล่ะเก่งจริงมิโด S บวกเลยไหมตบเก่งอันติ3ใช่ถ้ามิโดริมะอันอเวกขั้น4ขึ้นไปมันตบเก่งด้วยไงคือประเด็นมันได้เกมลุกเกมรับเลยแค่มันเดินช้าใช่อันติดึงใช่อันติมันดึงตัวประกบได้ด้วย2ตัวใช่2 ถึง 3ตัวถูกต้องโซนเขาจะแบบเพี้ยนหน่อยS บวกเลยครับอันติปล่อยยิงฉุบS บวกเนาะผมว่ามันคู่ควรอยู่นะ S บวกอะมิโดมันเก่งแต่ล้มง่ายอะเกมลุกมันก็ทำได้แค่อันติจากอวาแลนเอาไงดีวะเอาไงดีแชทเอาไงดีวะ เอาไงดีอะโหวตไหมอะเราโหวตแล้วกันว่าควรจะให้อะไรนะครับแป๊บนึงผมขอโหวตก่อนครบ100โหวตปิดโหวตนะเอา100โหวตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดให้สักครู่เดี๋ยวปิดโหวตอันเก่ากันอ่ะครบ100โหวตผมปิดเลยนะครับว่าควรจะให้เทียร์S หรือ S บวกนะครับอันนี้ผมมองว่ามันได้หมดทั้ง S ทั้ง S บวกอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนอ่ะมาดูมุมมองส่วนใหญ่กันแล้วกันเนาะมิโดริมะให้เทียร์อะไร S กับ S บวกอ่ะโหวตไม่เดี๋ยวผมทำตารางไอ้นี่โหวตให้ขึ้นละในแชทขึ้นละพิมพ์ได้เลย S หรือ S บวก S พอ S บวกควรแบกทีมได้โอ้อันนี้ก็มีเหตุผลนะเพราะว่ามิโดมันแบกทีมไม่ได้เพื่อนต้องเล่นเก่งด้วยทีมถึงจะทรงประสิทธิภาพผมมองว่าน่าจะ S หรือเปล่าแบบนี้ถูกปะเพราะมันแบกทีมไม่ได้นะเว้ยถ้าเพื่อนเล่น isolation ไม่ได้พังทั้งเกมนะครับตัวละครมันต้องการ ultimate ถึงจะเก่งถ้าไม่มีอันติมันก็ไม่ได้เก่งนะไอ้มิโดอะแค่ดึงตัวประกบได้แล้วถ้ามันอันติไปแล้วเขาก็แทบจะทิ้งตัวประกบมันแบบไม่ต้องตามมากอะไรเงี้ยถ้ามันยิงก็ไม่ได้ OP ป่ะอ่ะไม่เป็นไรโหวตเอาแล้วกันตามโหวตเลยใครยังไม่นอนโหวตหน่อยวัยรุ่น78โหวตแล้วเร็วสร้างพื้นที่ตบในดีมันเดินช้าเดี๋ยวถามว่ามันตบในได้ไหมตบได้แต่มันเดินช้าถ้าให้มัน S บวกไทกะ2ควร S บวกมากกว่าคางามิใช่ไหมเกมรับมันก็เก่งไม่เกมรับมันจัดว่าตบได้แต่มันไม่ได้เก่งนะตัวมิโดริมะเกมรับมันเดินช้าถ้าเกิดว่าตัวมันต้องจุ่มตบใต้แป้นมันตบได้จริงแต่ถ้ามันต้องเดินปิดลูกชูแล้วกลับมาตบใต้แป้นคำตอบคือไม่นะเพราะมันเหมือนอาโอมิร่างหนึ่งอะสปีดมันไม่ได้เดินเร็วอะมันเดินช้านะเว้ยมิโดอะที่พวกนายเห็นมิโดตบเก่งๆอะเพราะว่าเพื่อนโซนได้อะมันก็เลยรอตบข้างในได้มันตบเก่งแต่ช้าบวกหักง่ายไอ้นี้ผมไม่เถียงนะว่าทัมมิ่งในการตบมันดีแต่มันเดินช้ามันเข้าตำแหน่งตบไม่ทันแล้วแต่ดวงครับถ้าไม่แม่นมันก็จะไม่แม่นทั้งเกมไม่ใช่ไอ้มิโดริมะมันเป็นตัวปล่อยบอลรองมันไม่ใช่ปล่อยบอลหลักความแม่นของมันไม่ได้บ่งบอกถึงชัยชนะของทีมตัวละครมันต้องเล่นเป็นแผนนะส่วนใหญ่มันจะอันติคอนเฟิร์ม3มากกว่ามันไม่ได้สแปมแสกหน้าวัดดวงเหมือนไอตัวฮิวงาจุนเปพวกนี้ไม่ใช่อะเจอปืนกลก็เละเลยเหรอไอ้นั้นไม่เกี่ยวนั่นมันซีเคร็ตแล้วล่ะตัวปืนกลมันไม่ใช่ตัวปล่อยบอลหลักนะเว้ยมิโดริมะมันคือปล่อยบอลรองเผื่อใครไม่เข้าใจนะนอกจากเกมตามมันถึงจะสแปมยิงแบบเพื่อนเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบมาสแปมยิงแต่ตัวเลือกคือเพื่อนก่อนนะให้เพื่อนทำแต้มก่อนบวกมาก็ไม่ทันทั้งหน้าอยู่ดียังไงนะต่อให้เอาเวก6บวกวิ่งก็ช้าอยู่ดีใช่ให้มันเอาเวก6มันก็ถือว่าไม่ได้เร็วนะยิ่งไม่เอาเวกเนี่ยบอกเลยว่านายไม่สามารถโซนลูกชูแล้วเข้ามาตบข้างในได้อ่ะ100โหวตแล้วผมปิดโหวตนะครับโอเคเขาโหวตกันนะครับ119โหวตเป็น 50% นะครับ50ทั้งคู่นะทั้ง S และ S บวกนะครับอันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะมิโดริมะผมให้คลาส S นะครับเพราะว่ามันแบกทีมไม่ได้มันต้องการให้เพื่อนทำแต้มก่อนแล้วมันมีอันติมันถึงจะเล่นได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนเล่นไม่ได้เลยตัวละครเท่ากับว่าพึ่งทีมถูกต้องไหมคนที่จะมาเป็น S บวกสำหรับผมก็คือตัวแบกทีมได้อย่างเทปเปแบกทีมได้ทำแต้มได้เล่นเกมรับได้ตบข้างในได้แถมโซนตบนอกได้ด้วยเทปเปอเวก6
นะครับเอามิเนโซนนะครับได้ทั้งเกมลุกเกมรับถ้าเล่นโหดจริงๆนะครับจะอินเตอร์เซปได้ด้วยอันติอินเตอร์เซปทำให้ฝ่ายตรงข้ามเซตเพย์เล่นยากก็คือส่งบอลกันไปส่งบอลกันมายากนะครับมีความน่ากลัวของมันนะครับแล้วก็ตัวละครมันเปิดโซนวิ่งโซนตบได้ด้วยนะตบดีด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับส่วนมูราสกิบาราโซนก็ไม่ต้องพูดถึงมันทำได้หมดทั้งรีบาวทั้งทำแต้มทั้งทุกอย่างได้หมดนะครับก็แบกทีมได้ก็เลยเป็น S บวกนะครับผมอ่ะมิโดริบะผมให้เป็น S แล้วกันเนาะ Do you speak English Yeah English อ่ะเราไปกันต่อนะครับผมจะเป็นจะต้องเอาตัวซีเคร็ตปะวะมิโดริมะผมไม่ค่อยเจอคนเล่นตัวไอตัวนี้แล้วเป็นซีเคร็ตเท่าไหร่แบบสแปมยิงยับอะไรเงี้ยในแรงที่อยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่พวกนายเจอมั้งปะขอดูหน่อยใครเจอมิโดริมะที่เป็นตัวซีเคร็ตกด1ให้หน่อยเดี๋ยวส่วนใหญ่มิโดริมะที่ผมเจอในแรงที่ผมอยู่อะแทบจะไม่มีปืนกลเลยน้อยมากๆอะแบบเล่นสัก20เกมจะเจอสักเกมหนึ่งอะบ่อยเหรอแรงฟ้าน่าจะเยอะกด1เลยอะตามโหวตเลยเดี๋ยวผมถ้าจะเยอะเดี๋ยวจัดซีเคร็ตให้คนหนึ่งกดแค่ครั้งเดียวนะน้อยแต่มีเจอครับใช่ถ้าน้อยอ่ะไม่จัดเป็นตัวซีเคร็ตแล้วกันเนาะเป็นแบบมันเล่นพลาดเองแล้วกันแต่ถ้าตัวซีเคร็ตคือมันจะไม่สนอะไรเลยมันจะเล่นอยู่อย่างเงี้ยเจอมันกี่ทีมก็เล่นแบบเนี้ยแล้วเจอแบบคนเล่นแบบเนี้ยเยอะเป็นแบบแผนที่มันเป็นที่นิยมอะไรพวกเนี้ยจะจัดเป็นตัวซีเคร็ตให้ไม่ค่อยเจอนะอ่ะมีแค่ประมาณสัก7คนแล้วกันที่เจอปืนกลบ่อยก็เอาเป็นไม่ใช่ซีเคร็ตแล้วกันตัวเนี้ยเจอมันก็สามารถที่แบบว่าไว้ใจได้ระดับ1แล้วกันเนาะคนที่เจอไอ้ตัวนี้สแปมยิงแสดงว่ามันเล่นพลาดเองมันมั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะครับเอาเป็นว่าจะบอกแบบนี้ไอ้ตัว SG เวลายิงโดนติดรบกวนเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะแต่ถ้ามันทำบ่อยเกินไปจนแบบน่าเกลียดอันนี้คือเจอตัวซีเคร็ตนะครับแต่ว่ามิโดเนี่ยถามว่ามันชูดแล้วติดรบกวนเนี่ยมันผิดไหมถ้านายบอกว่ามันผิดนะนายไปดูคีเซดิมันชูด2คะแนนด้วยรบกวนมันว่าเล่นเลยเอาเป็นว่ามันก็คือตัวปล่อยบอลตัวหนึ่งแต่เป็นปล่อยบอลลองนั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนใครที่เปิดเพลย์มาแล้วมันยิงแสกหน้าเลยอันเนี้ยตีเก๊ไปเลยฮะมันมาโยนแต้มฮะแล้วผมเคยโดนฮะรับบอลปั๊บยิงรับบอลปั๊บยิงรับบอลปั๊บยิงแค่นั้นเลยนะครับผมเกมรับไม่เล่นได้บอลปุ๊บขยับไม่มีลูกบาสอยู่เฉยๆเลยฮะโอเคก็ไม่จัดเป็นตัวซีเคร็ตแล้วกันคนเจอตัวโยนน้อยนะครับส่วนตัวผมก็เจอโยนน้อยส่วนใหญ่จะเล่นพลาดมากกว่าในการเล่นมิโดริมะตัดสินใจพลาดอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เจอปั๊มเคลื่อนที่อาจจะเจออยู่มิโดแต่ถ้าแบบตัวซีเคร็ตเคยเจอแค่ครั้ง2ครั้งมั้งแบบอันติขอบเส้น3ไม่ได้อันติครึ่งสนามอะไรเงี้ยดึงตัวประกบให้จริงไม่ได้รับบอลมันยิงโอเคอ่ะมาที่ฮิวงะจุนเปนะครับผมจัดเลยตัวซีเคร็ตมาเลยอันแรกเลยฮิวงะจุนเปเอาเทียอะไรดีวะชัดตัวนี้ไม่มีใครเถียงผมแน่นอนว่าไม่เคยเจอฮิวงะจุนเปสแปมยิงอันนี้นะครับอ่ะมีใครไม่เคยเจอไหมขอเสียงคนไม่เคยเจอฮิวงะจุนเปสแปมยิงจนทีมแพ้มีไหมแบบอยู่ดีๆก็เปิดอันติแล้วทีมแพ้ทีมนำอยู่7คะแนน10คะแนนพอฮิวงะจุนเปเปิดอันติปั๊บทีมแพ้เลยเคยปะผมเจอประจำนะครับอ่ะผมจัดเป็นตัวซีเคร็ตก่อนเลยส่วนเทียเดี๋ยวมาจัดทีหลังว่ามันจะอยู่อันไหนดีเทียอะไรดีว่าชัดเทียบีเหรอเทียบีแล้วกันเนาะเพราะว่ามันยังเล่นได้ถ้ามันดวงดีมันเก่งนะเว้ยแต่ถ้าคนดวงแบบไม่ค่อยดีเล่นแสกหน้า5ลูกยังไม่ลง3แต้มยังไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะผมให้เป็น B ไหม A ไม่ A น่าเกลียดไปตัวเนี้ยมันเป็นตัวสุ่มกาชาเกมไหนแม่นก็ชนะส่วนใหญ่จะเจอมันนะ 30% ที่ชนะอีก70ผมแพ้บางเกมผมนำอยู่ด้วยมันเปิดอันติปุ๊บผมแพ้เลยมันแสกหน้ามันไม่ได้แม่นขนาดนั้นน่ะถ้าในโดยเฉลี่ยนะเว้ยผมเจอแบบ10เกมมันจะมีคนแม่นแค่ประมาณ 2-3 เกม2เกม3เกมก็เยอะไปที่มันแสกหน้าลงทุกลูกส่วนใหญ่มันจะยิง3ลง1 3คะแนน3ลง1แล้วถ้ามันโดนตบลูกหนึ่งก็หายนะแค่นั้นนะผมให้เป็น B แล้วกันใช่มันตบง่ายนะใครเจอบ่อยๆผมว่ามันตบง่ายจังหวะยิงมันเหมือนจะเร็วแต่มันไม่เร็วยิ่งไอ้ไซส์สเต็ปกลางสนามนี่หัวบวมเซนบอกคิวงานไม่พ้นซีเคร็ตแน่นอน แล้วเจอโคตรบ่อยเลยตัวที่ผมเจอบ่อยสุดแล้วฮิวงาสแปมยิงเนี่ยเจอทุกแหลงเลยฮะตบง่ายเนาะเอาเป็น B แล้วเนาะตัวมันเน้นแบบเน้นสแปมยิงมันไม่ได้ใช้ทักษะในการเล่นมันเป็นตัวสุ่มกาชาด้วยแสกหน้าลงก็เก่งแสกหน้าไม่ลงก็อ่อน
อ่ะเป็น B แล้วกันผมมองว่ามันเล่นให้เก่งยากอะขนาดรายการแข่งเอาไปเล่นอะไอโปรเพลเยอร์เล่นอะยังไม่มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวตรงไหนเลยรายการแข่งอะทีมใครนะเจ้าแห่งสัตว์ป่าวะเอามาสแปมยิงอะอย่างห่วยเลยตัวละครแบบว่าเราต้องดวงดีจริงๆอะมันถึงจะชนะได้กดขอบอลได้ยิงทั้งเกมตัวซีเคร็ตแน่นอนใครไม่เคยเจอแสดงว่ามาไม่ถึงเกมคูโรโกะตัวซีเคร็ตตัวเนี้ยของจริงตัวเนี้ยของจริง B ลบเลยเหรอเอาไป C เลยไหมโมโห เอาเป็น B แล้วมันยังพอเล่นได้นะถ้าคนเล่นแบบมีสติเปิดอันติแล้วไม่สแปมยิงผมว่ามันยังพอเล่นได้นะตัวเนี้ยเอาเป็น B แล้วไม่เจอถือว่าพลาดจริงใครไม่เจอตัวนี้สแปมยิงถือว่ามาไม่ถึงคูโรโกะอันติเกมพลิกจากนำอยู่เป็นแพ้แล้วผมเป็นประจำเลยไอยูงะเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรเปิดอันติแล้วปุ่มส่งหายเหมือนเป็นมิจิร่างหนึ่งเกมสลัมดังอ่ะตัวต่อไปโมริยามะ B ไปอยู่คู่กันได้ป่าวะ ไอโมริยามะเอาไปนอนคลังไหมเอานอนคลังไหมชัด A เหรอเฮ้ยโมริยามะนายให้ A เลยเหรอวะถามจริงเป็นตัวละครที่ได้รับจดหมายรักเยอะที่สุดแล้วป่ะผมว่าไอฮิวงะไอโมริยามะเนี่ยถ้าเขามีจัดอันดับถูกรีพอร์ตอ่ะผมว่าไอ2ตัวละครเนี่ยถูกรีพอร์ตเยอะที่สุดในเกมอ่ะอ๋อมันมีท่าตบอ๋อใช่มันมีท่าตบเว้ยไอเอไหมใช่เอแล้วกันเนาะใช่แต่ผมอะขัดใจอย่างหนึ่งนะเว้ยผมจะบอกแบบนี้ไอโมริยามะคนที่มันตบได้จริงๆอ่ะมันมีแค่ในรายการแข่งส่วนในแรงค์อ่ะผมไม่เคยเห็นใครเอามาตบบล็อกทีเดียวผมก็ไม่เคยเห็นเอางี้ดีกว่าอ่ะผมถามพวกนายแล้วกันถ้าไม่ใช่รายการแข่งพวกนายเคยเห็นโมริยามะตบไหมใครเคยเห็นมันตบกด1ให้หน่อยส่วนตัวผมไม่เคยเห็นมันตบแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยเห็นนะครับนอกจากรายการแข่งมีไหมมีใครเคยเห็นมันเล่นเกมรับได้ปะกด1ให้ผมหน่อยส่วนใหญ่ผมเห็นเอามาสแปมยิงเฮ้ยมีคนเห็นอยู่4 คนละ5 คนเอ้า6 คน7 คนพอมีบ้าง8 9 คนอ้าวเริ่มมีละเร็ว10 คนพอยัง11 12เจอแต่โดนตบครับ เหมือนผมเลย13 คนขยับเทียให้มันมาเอไหม14 15 คนเลยเหรอเคยครับโหดเลยเอ้ามีคนเล่นเก่งเยอะผมขยับมาให้เป็น A แล้วกันเทียเดียวกับคิเซเลยนะเว้ยมันเทียเดียวกับคิเซเลยนะใช่มันตบดีจริงอันเนี้ยผมไม่เถียงเลยตบลูกชูดอะโหดเลยนะเว้ยตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามันมีพรสวรรค์หรือเวกมันต้องตบดี20 ตา30 เกมเจอสักคนหนึ่ง ผมไม่เคยเจอเลยผมเคยเห็นในรายการแข่งมันตบกันโคตรโหดเลยเอาไว้หน้าฮิวงะพอเอาเป็น A เหรอฮิวงะมันจะไม่เหงาหรอวะไอตัวนี้ไม่เป็น A อะ B หน้าสุดเหรอไอหน้าสุดไม่เกี่ยวเลยมันแค่ B หรือ A เอาไงสรุป A ใช่ไหมชัดเคยเห็นนี่ขยับให้เป็น A ใช่ไหม B หน้าฮิวงะจุนเป B เถอะ B ถ้าพี่เอาเป็น B จะโกรธไหมมีแคร์ไวบอก A คุโรโกะปลอมครับฮิวงะพอมันไปอยู่กับฮิวงะไหมอะไอโมริยามะได้ไหมเห็นเป็นหยิบในรายการแข่งมันก็เก่งนะแต่มันแบบพี่ว่ามันคนที่มันเล่นเก่งจริงๆอะมันมีแค่ไอ้เจ้าแห่งสัตว์ป่าทีมเดียววะคนอื่นไม่เคยเห็นใครเล่นเก่งเลยใช่แต่มันโดนตบยากกว่าใช่มันโดนตบยากกว่าใช่ยิงแสกแม่นกว่าฮิวงะกวักมือเรียกพี่แล้วเหรอผมว่าคุโรโกะ1เก่งกว่าฮิวงะอีกนะเก่งเยอะคุโรโกะเทียเอสเลยนอนคลังเก่งแต่คนเล่นเก่งน้อยเอาไปนอนคลังไหมล่ะผมก็ว่าไม่เจอเหมือนกันนะในแรงที่ผมอยู่ไม่เจอเหมือนกันนะเอาไงดีชัดจริงๆผมก็อยากให้ A นะเว้ยแต่ว่ามันถ้าไปดูเทีย A เนี่ยมันเป็นคุโรโกะร่าง2เลยนะเว้ยมันจะเทียบเท่าคุโรโกะร่าง2ได้หรอวะเทีย A อะเทียเราให้เปอร์เซ็นต์สูงกันอยู่นะเอาไปนอนคลังไหม
จริงๆผมว่ามันเก่งกว่า B อ่ะแต่มันไม่ถึงขั้นที่จะไปเทียบชั้นกับไอ้พวกคิเซหรือว่าไอ้ตัวคุโรโกะร่างสองอ่ะนอนแล้วเอาไปนอนแล้วกันเนาะคือให้ B ก็ไม่ได้นะเว้ยเพราะมันเก่งกว่าฮิวงะเยอะอะไอ้โมริยามะผมว่ามีประโยชน์มากกว่าฮิวงะจุนปีอ่ะตัวละครมันเพราะมันโดนตบยากกว่าไงฮิวงะมันโดนตบง่ายไอ้โมริยามะแทบไม่โดนตบเลยนะแต่ถ้ามันยิงแม่นคือโหดจัดแต่ถ้ามันแบบยิงไม่แม่นก็คือห่วยจัดอะคือตัวละครมันเก่งกว่าฮิวงะแน่นอนอะไอ้โมริยามะด้วยเกมลุกและเกมรับอะแถมมีอันติคอนเฟิร์ม3ด้วยอะเอานอนคลางไปแล้วกันเนาะใช่มันเอามาเทียบฮิวงะไม่ได้อะแต่ไอฮิวงะก็ไม่ควรไปซีอะไอซีมันแบบมันเล่นไม่ได้แต่ฮิวงะมันเล่นได้จริงไงมันก็เลยอยู่แค่บีไงบีบวกเอบวกไม่เอาเกียรติทำเพิ่มเปลืองสล็อตเอาแค่นี้แหละกำลังดีเอาเป็นนอนคลังแล้วกันเนาะผมมองว่าคนเล่นน้อยอยู่แล้วในแรงสูงๆหรือว่าในท็อปเซิร์ฟที่เล่นกันโมริยามะส่วนใหญ่คนก็ไม่เอามาเล่นในการที่โซโล่หรือดูโอนะส่วนใหญ่จะกดทีม3กันแล้วเล่นโมริยามะอันนี้เห็นอยู่หน้าแมวอยู่ไหนเดี๋ยวดิกำลังทำเทียอยู่ใจเย็นไอ้นี่อะไรทาคาโอะทาคาโอะผมให้ A ได้บอกว่าไอ้ทาคาโอะนี่ที่มันมีหลอกส่งไลอัพเปิดอันติแล้วหลอกส่งได้ใช่ไหมไลอัพหลอกส่งใต้แป้นอะถูกปะไอ้ตัวเนี้ยไปดูกันใช่ปะวะใช่ใช่ไหมโอ้ใช่ให้ A นะให้ A นะเพราะว่าตัวละครมันเล่นในคอมที่หลากหลายได้สำหรับทาคาโอะมันมีคอมที่มันเล่นได้จริงทาคาโอะผมเจอแต่ซีเคทแต่ส่วนใหญ่ทาคาโอะเอสเลยเหรอเอสจะบ้าเหรอทาคาโอะเนี่ยนะไปเทียบชั้นอย่างมิโดริมะเหรอเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทาคาโอะคอมที่มันมีให้เล่นมันน้อยไอ้ทาคาโอะคอมมันน้อยจริงๆนะครับทาคาโอะเนี่ยหนึ่งเลยคนที่จะเล่นกับมันได้ต้องมีความเข้าใจในการเล่นไอโซเลชันใช่ไงมันเล่นได้แค่คอมเดียวไอโซเลชันอะแล้วคอมอื่นมันเล่นไม่ได้เลยอย่างไอตัวละครบางตัวอย่างคาซามัสึเนี่ยมันต้องเล่นไอโซเลชันถึงจะโหดใช่ไหมในเทียเอสเนี่ยแต่ถ้าไม่ต้องเล่น isolation ก็โหดนะถ้าคนเล่นเป็นก็ถือว่าเก่งอยู่ในระดับ S ได้ส่วนไอเนี่ยไม่ได้อะไอเนี่ยถ้าเป็นคอมที่ไม่ใช่ isolation ตัวมันเล่นไม่ได้เลยตัวนี้จุนพี่ไอตัวนี้จุนเหรอจุนอะไรวะอิสกิจุนเหรออ๋อมันไม่ใช่ทาคาโอะนี่มันเป็นอิสกิจุนเดี๋ยวไปหาทาคาโอะมาก่อนเอากลับมาก่อนไอ้บ้าเอ้ยมั่วพวกเนี้ยมั่วทาคาโอะตัวนี้ทาคาโอะเอแล้วกันเนาะเอทาคาโอะนี่ตัวนี้ทาคาโอะไอเนี้ยทาคาโอะไอเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้อิสกิจุนมันคล้ายๆกันอ้าวตัวนี้จุนเหรอ เดี๋ยวนะไอตัวนี้จูนอ๋อโอเคถูกถูกดีๆชัดดึกแล้วไอ้บ้านี่ม่วนเมื่อกี้ใครบอกว่าไม่ใช่วะอันนี้นะตัวนี้ ไอตัวนี้ถูกแล้วนะอ่ะตัวนี้ถูกแล้วหน้ามันแทบจะเหมือนกันเลยแล้วมันมีไอหัวกวางเหมือนกันทั้งคู่อ่ะใช่แล้วหน้ามันเหมือนกันมันมีสกินเดียวกันน่ะไอตัวนี้ใช่ไหมไอนี่คือทาคาโอะถูกป่ะทาคาโอะที่อันติแล้วไลอัพหลอกส่งได้โอเคนะอันนี้ให้ A ได้ไหมแชทมันควรจะได้ S เหรอผมว่ามันไม่ควรป่ะเพราะว่าคอมที่มันไม่ใช่ isolation มันเล่นไม่ได้เลยถ้าเป็นคอมไม่ใช่ isolation เล่นไม่ได้เลยนะ A เหรอ A กับ secret เหรอเอา secret ด้วยไหมไอตัวนี้ไม่เอา secret ดีกว่ามันไม่เป็นที่นิยมอ่ะส่วนใหญ่เจอมันก็แบบถ้าไม่ใช่คอม isolation มันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วมันดับมาทำบ้าอะไรทั้งนั้นอ่ะคือมันดับมาแล้วมันเล่นไม่ได้อะให้คนเล่นเก่งก็เล่นไม่ได้ถ้าไม่ใช่ isolation อ่ะมันไม่ใช่ตัว secret หรอกที่นายเจออ่ะมันเป็นคนที่แบบคอมมันไม่เหมาะแล้วมันเล่นไม่เป็นหรือเปล่าหรือเจอ secret วะใช่มันเล่นกับขอมือดังเก่งเลยเล่นกับ isolation อ่ะเก่งเลยตัวเนี้ยอันตินาทีสุดท้ายเหรอนายเคยเจออันตินาทีสุดท้ายเหรอรีพอร์ตมันไปเลยเอครับเพราะไม่มีท่าชู2แต้มจริงอันนี้มันไม่มีท่าชู2แต้มมันจะมาให้เอสได้ไงวะเทียเดียวกับคิเซก็ถือว่าบุญมากแล้วเนี่ยผมเจอแต่มาอันติมาตอน1 นาทีสุดท้ายเหรอโอ้โหผมหล่นไปบีเลยได้แบบว่ามันต้องการรูนอยู่เนี่ย
A พอเหรอความคิดผมนะเว้ยจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยถ้าไม่ใช่แบบทีมแข่งเล่นอ่ะผมให้แค่ B เลยอ่ะ B ในแรงอ่ะความคิดเห็นส่วนตัวนะที่ผมเจอในแรงทั้งหมดนะเว้ยผมให้ B หมดเลยอ่ะผมเคยเจอคนเล่นเก่งแค่คนเดียวอ่ะในแรงที่ผมอยู่อ่ะแรงสูงสุดเนี่ยที่เหลือเนี่ยกดทีมกันทั้งนั้นนะที่มันเล่นอ่ะแล้วมันเก่งอ่ะใช่ส่วนใหญ่รูนมันไม่ถึงไงคนที่เล่นเนี่ยกว่ามันจะมีอันติเนี่ยบางทีอ่ะผมแบบแพ้ชนะกันไปแล้วมันอันติมันเพิ่งมาแล้วกว่ามันอันติมันจะมามันไร้ประโยชน์ทั้งเกมเลยนะเว้ยคือทั้งเกมมันคือไร้ประโยชน์ไปเลยอ่ะทั้งเกมอ่ะจนกว่ามันจะมีอันติอ่ะซีเครตบวกหนึ่งต้องการรูนกับผมดับไปซีเครตเลยได้ไหมไม่ต้องมาจัดเทีย A B C ได้ไหมตัดบอลโหดมากโหถ้าพูดถึงขั้นนั้นบอกเลยว่าแรงที่ผมอยู่นี่เกมหนึ่งมันตัดบอล2 ครั้งถือว่าถือว่าปาฏิหาริย์เขาส่งบอลกันแบบเซฟจัดแชทไอตัวนี้ผมขอแบบโหวตเลยอะตัวนี้ผมข้องใจมากซึ่งผมเจอเนี่ยคนที่เล่นเป็นอะมันแทบไม่มีเลยฮะส่วนใหญ่กว่าจะมีอันติผมเจอตัวเนี้ยผมเซ็งสุดแล้วรู้ป่ะกว่ามันจะหลอกส่งผมได้บางคนมันอันติมามันยังไม่หลอกส่งผมเลยคือเจอประมาณ 80%นั้นเล่นไม่เป็นตัวเนี้ยไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะมันชื่อทาคาโอะใช่ไหมแชทตัวเนี้ยทาคาโอะป่ะถูกป้าแชทมันชื่อทาคาโอะใช่ป่ะโหวตทาคาโอะเทีย S เทีย A ทาคาโอะเทีย SA กับSecret อย่างเดียวเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ Secret ไม่ทั้ง S ไม่ทั้ง S และ A 3 โหวตไม่ทั้ง S และ A เลย Secret ล้วนเลยก็คือเจอเมื่อไหร่ก็ Secret เจอแล้วคนเล่นเป็นมีไหมชัดมีใครเจอแล้วเล่นเป็นไหมผมเจอนี่ Secret หมดเลยผมเคยเจอแค่ครั้งเดียวที่เล่นเป็นนะครับใครหยิบตัวนี้ก็ขอโชคดีเพิ่มให้อีกหน่อยหนึ่งเทียC ด้าน C ด้วยเนื่องด้วยการใช้รูนของมันที่แบบจำกัดหลายๆคนอาจจะไม่มีรูนในการเล่นนะครับโหวตเดี๋ยวค่อยปิดเคยเจอแต่ตรงตะมุใช่ไงคนที่มันเล่นเป็นมันต้องมีรูนพร้อมแล้วก็เล่นเก่งในการเล่น isolation หรือว่ามีสติในการส่งบอลที่ไม่ใช่เดินมาส่งธรรมดานอนคลังได้ไหม ขอนอนคลังได้ไหมหรือเอานอนคลังดีวะไม่ตัวมันต้องใช้รูนเยอะไงเข้าใจไหมคือถ้าอันติมันมาช้ามันอ่อนมากคือตัวละครมันต้องใช้รูนเดียวกับไอ้คางามิโซนซึ่งคนที่มีรูนนั้นมันต้องเป็นสายเติมมันต้องมีรูนประจำตัวของมุราสกิบาระร่างหนึ่งไงลองดูแล้วกันตามแชทโหวตเลยตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณ400คนนะครับใครมาดูคลิปย้อนหลังอันนี้โหวตคือเชื่อถือได้นะคนดู400คนนะครับตอนตี 2นะครับคนที่ไม่ได้นอนแล้วมาดูจริงๆน่าจะอยู่ประมาณ100คนที่เหลือหลับเดี๋ยวมาบอกผลโหวตให้ว่ามีกี่คนโหวตเร็วครบ100โหวตหน่อยเร็วตื่นมาหน่อยใครหลับอยู่ต้องดูว่าเทียนี้วัดจากอะไรวัดจากโหมดแรงแล้วก็โหมดซูเปอร์ลีกแล้วก็มีกด3ร่วมด้วยนะครับทั้ง3โหมดเฉลี่ยมาเป็นเทียนี้นะครับผมคนดูจัดมั่วแล้วครับ จัดมั่วแล้วเหรอคนดูเดี๋ยวนี้จะครบ100แล้วเร็วอุ้ยส่วนใหญ่ให้เป็น A เลยนะเว้ยตัวเนี้ยแสดงว่าถ้ารูนพอใช้มันก็ถือว่าเล่นได้นะถูกปะอันเนี้ย A เกือบ S เหมือนเซนโดที่ไม่มีเฟดใช่มันยิงนอกไม่ได้ไงประเด็นก็คือมันได้แค่เข้าไปสับ 1-2 หลอกส่งไงถ้ามัน 1-2 หลอกส่งเซนเตอร์ดาว 1-2 ใช่ไหมล่ะถ้าเป็น isolation มันดูน่ากลัวแต่ส่วนถ้าเป็นแบบคอมปกติบ้านๆที่ไม่ใช่ isolation มันไม่มีความน่ากลัวเลยฮะสรุปแล้วนะครับผมก็112โหวตแล้วกันผมปิดโหวตละ112โหวตให้ S 22% นะครับผมให้ A
ให้ A 42%นะครับให้ C 7%ให้ตัว Secret 29%สรุปคือได้คลาส A นะสำหรับตัวละครนี้นะครับผมคลาส A นะคลาส A บวก Secret แล้วกันผมใส่ Secret ยังไงผมก็ไม่ยอมผมเจอตัวนี้ผมแบบจิตใจผมแตกสลายบ่อยมากจัดเลยเป็นตัวละครเดียวที่ผมไม่อยากเจอในการเล่นโหมดซูเปอร์ลีกหรือว่าในแรงค์นะซึ่งคนที่มันเล่นเป็นจริงมันแทบไม่มีเลยอะผมขออนุญาตออกความคิดเห็นส่วนตัวนะครับให้มันเป็นตัว Secret ด้วยเพื่อความยุติธรรมกับตัวผมเองใช่มันเจอแต่คนรูนน้อยอะรูนน้อยมันเล่นไม่ได้ตัวเนี้ยเอาไป Secret อีกตัวหนึ่งโอเคตัวต่อไปจะเป็นชื่ออะไรวะอิซึกิจุนอันนี้ผมไม่ค่อยเจออะน้อยมากแชทมีใครมีความรู้เรื่องตัวอิซึกิจุนไหมว่ามันเก่งขนาดไหนผมให้มันแค่ B ได้ไหม C ไปเลยเหรอ C เลยเหรอมันเฟดเอาเวได้ด้วยนะเว้ยผมเห็นคนเล่นอะแต่ผมน้อยมากอะผมแทบไม่เจอเลยผมจัดเทียร์ให้มันไม่ได้นะอิซึกินอนคลังเหรอ B C C นี่คือแทบเล่นไม่ได้เลยนะ B นี่คือพอถูไถมองโบไปเลยเหรอเซนให้ B เหรอให้ B ยังพอเล่นได้ใช่ไหมเพราะมันมีเฟดเอาเวเหรอแต่เฟดโคตรจ้าเลยให้ B แล้วเนาะจริงๆมันก็มีคนเล่นแต่มันน้อยนอนคลังเหรอมันไม่ถึงขั้นนอนคลังคือตัวละครมันเนี่ยไอ้นอนคลังเนี่ยหมายถึงว่าตัวละครมันมีความสามารถที่เก่งพอจะดึงศักยภาพในการเล่นในแรงสูงสุดแต่มันมีความเข้าใจในการเล่นยากแล้วกันเนาะถึงจะไปนอนคลังไม่ใช่ใครก็ไปนอนได้นะเว้ยในคลังอะมัน1-2ส่งได้ให้เป็น B แล้วเนาะเล่นได้อยู่มันเลย์อัพส่งได้ด้วยเหรอเซนตัวเนี้ยอ้าวแล้วคนจะไปเล่นไอทาคาโอะทำไมอะเล่นทาคาโอะเพราะว่ามันอินเตอร์เซปได้เหรออย่างนี้คนก็เล่นตัวนี้แทนทาคาโอะไม่ดีกว่าเหรอมีชูตข้างนอกด้วยมันเลย์1-2แถมส่งได้ไม่ต้องรออันติด้วยป่ะอ้าวแล้วคนไปเล่นทาคาโอะกันทำไมวะอ๋อมันใช้อันติส่งอ๋อทุกครั้งที่ส่งมันต้องใช้อันติสมควรแล้วล่ะอยู่บีก็พอละอย่าไปขึ้นไกลเลยอ๋อใช้อันติส่งอ่ะบีก็พอละอันนี้ถือว่าปลาณีละอ๋อเหมือนมากีสองที่มีแค่ท่าเฟดเอาเวแบบบ้านๆเฟดเอาเวมันห่วยไปหน่อยอะถ้าเฟดเอาเวมันดีอะโอเคอยู่เฟดเอาเวยังห่วยเลยแอซิด1ก็เต็มแล้วเหรออ๋อมันคล้ายๆมากิแบบหลอกส่งแล้วได้แอซิดแล้วอันติต่อได้ใช่ไหมแต่ถ้าส่งไปแล้วเพื่อนเล่นไม่ได้ก็อันติหมดโอเคเข้าใจละเอาเป็น B แหละถูกแล้วผมว่านะครับตัวนี้ผมก็ไม่เคยเจอคนเล่นเก่งส่วนใหญ่ขึ้นไปเลยอัพหลอกส่งมันก็ไม่เล่นกันแอซิดแทบไม่ได้มากี่2หลุด QC มันทำแต้มไม่ค่อยดีอ่ะอันนี้เอาเป็น B นะครับเอกฉันท์เลยนะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจอคนเล่นแล้วเป็นซีเคทเพราะว่ามันมีไลน์อัพหลอกส่งด้วยอันติมันก็ดูแบบเล่นไม่ยากแถมมีเฟดเอาเวย์ด้วยนะก็เอาเท่านี้แล้วกันคนไม่ค่อยนิยมเล่นด้วยเจอน้อยมากแต่ตอนเจอทีไรก็ไม่รู้สึกว่ามันอ่อนนะที่ผมเจอผมก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เก่งอ่ะหลิวเว้ยนะครับคนมาเล่นน้อยเอาเป็น B นั่นหลิวเว้ยผมจัดเป็น S เลยได้ไหมผมให้ God of ISO เลยตัวนั้นเหรอออโต้ชอบเล่นเหรอ S เฮ้ยหลิวเว่ย A ไม่ได้ดิมันต้อง S หรือไม่ก็ S บวกเลยนะเว้ยหลิวเว่ยในดูถูกหลิวเว่ยนั่นเนี่ยถ้าหลิวเว่ยปลุกพลังขั้น6ในรู้เปล่าความโหดระดับเทพเจ้าดาวเหนือเลยหลิวเว่ยมันเก่งมากนะเพราะอะไรเพราะตัวละครมันรีบาวได้นะเผื่อใครคิดว่าพี่หลิวเว่ยเอามาแค่แบบดึงตัวประกบชูดกับบล็อกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับหลิวเว่ยคือตัวรีบาวด้วยนะเผื่อใครเข้าใจผิดนะเว้ยอันเนี้ยหลิวเว่ยมันต้องช่วยเพื่อรีบาวด้วยนะถ้าจะดับหลิวเว่ยมานะครับเหตุผลในการจะดับมาก็คือตบดีกับรีบาวได้แถมสแต็กแม่นแต่ว่าถ้าทำแต้มค่อนข้างพื้นๆนะอาจจะแบบกาชานิดหน่อยชุด3 ลง 1ก็ถือว่าซวย4 ลง 1ก็หายนะตามนี้เลยฮะส่วนใหญ่จะเป็น2 ลง 1ใช่มันมีเก็บบอลดีเพราะว่ามันมีอันติตัวมันใหญ่ที่มันเก็บบอลดีอ่ะตัวมันใหญ่มันเทียบเท่า C ใหญ่อ่ะในการเก็บบอลอ่ะแล้วมันต้องใช้อันติแดดไปอันนี้ถ้าเอาเวก6อ่ะอันติมันจะเป็น3แม็ก3ใช่ไหมโอ้โหแดดกันมันเลยคือมันเป็นตัวละครเดียวที่สามารถเก็บมิโดริมะ
ในการมิโดริมะอันติ3ทีได้จังหวะ1ใช่ไหมมิโดริมะจังหวะ1กระโดดอันติจังหวะ1นะริวเว่ยกระโดดตบเสร็จมิโดริมะโยกหลอกริวเว่ยสามารถตบขึ้นมาตบซ้ำในจังหวะ2ได้เลยนะริวเว่ยกดอันติก่อนนะกดอันติกดตบ1ครั้งกดอันติกดตบอีก1ครั้งนี่คือปิด2จังหวะแล้วใช่ไหมจังหวะมิโดริมะไซด์สเต็ปไปริวเว่ยสามารถอันติแดดตามไปแล้วก็ตบได้อีกทีหนึ่งด้วยนะเว้ยมันเป็นคนเดียวเลยที่มิโดริมะไม่สามารถอันติแสกหน้ามันหรือว่าให้มันเดาได้มันไม่ต้องเดาฮะแค่มันมี2อันติมันสามารถตบเก็บ3ไม้ได้เลยสำหรับตัวละครนี้นะครับตีอย่าตบผม แล้วก็ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยไปดูช็อตช่องผมก็ได้นะผมตบได้นะครับในจังหวะที่มิโดริมะหลอกเพื่อนผมไป1จังหวะแล้วมันเหลือจังหวะ2กับจังหวะ3ผมตบ2ไม้เลยนะตบจังหวะ2เสร็จผมแดดตามไปตบจังหวะ3ให้ได้นะครับแล้วก็ตบโดนด้วยนะเป็นช็อตอยู่ในหน้าช่องลองไปดูได้นะครับแต่จริงๆมันเก็บ3ไม้ได้เลยนะครับผมเคยไปไล่ตบมัน3ไม้อยู่แต่ตบไม่โดนนะมันเร็วมากผมตบได้แค่รบกวนอะไรเงี้ยจังหวะ3อะแต่ในคลิปนี่คือตบโดนแค่2จังหวะใช่มันโซนโหดโคตรเลยแล้วมันตบไกลมากจังหวะที่มันอันติเนี่ยมันจะตบเป็น two hand block ซึ่งไกลมากใช่มันปิดมิโด2คนเดียวได้ไม่ใช่แค่มิโด2นะเว้ยหรือเว้ยอ่ะมันปิดไอมูราชื่ออะไรวะฮิมุโระเนี่ยมันปิดฮิมุโระคนเดียวได้นะรู้หรือเว้ยอ่ะฮิมุโระหนีมันไม่พ้นนะครับถ้ามันไม่ล้มคือยังไงก็ยิงไม่ได้จังหวะมันสเต็ปแบ็กอ่ะแล้วก็ยิงอ่ะหรือเว้ยตามไปใช่ไหมจังหวะมันคัดเข้าในอ่ะหรือเว้ยมันตบจากข้างหลังได้นะอันเนี้ยไอฮิมุโระอ่ะอันนี้จัดตามความเก่งนะครับเฉลี่ยจากการที่คนเอาไปแข่งด้วยแล้วก็ในโหมดซูเปอร์ลีกด้วยนะครับแล้วก็ในโหมดแรงด้วยส่วนใหญ่จะจัดให้ค่าการเล่นโหมดแรงและซูเปอร์ลีกเป็นหลักในการโซโล่กับดูโอไม่ใช่ทีม3ส่วนโหมดแรงส่วนโหมดรายการแข่งก็เอามาเป็นเทียบเฉยๆนะครับแต่ว่าให้ค่าประมาณสัก 30% นะส่วนใหญ่จะให้ค่าอีก 70% ก็จะเป็นโหมดของแรงแล้วก็ซูเปอร์ลีกในการโซโล่และดูโอไม่ใช่ทีม3ย้ำอีกครั้งนึงขาอ่อนจริงครับแต่ขาอ่อนริเวอร์เหรอบางคนมันก็ไม่ล้มไม่ใช่ทุกคนที่ซวยเหมือนนายแต่ริเวอร์มันยืนโซนถ้าใครยืนโซนเป็นอ่ะมันยืนนอกกลวยได้ตัวมันตบไกลแต่ต้องเก็บสปีดไว้ผมให้ S แล้วกันเนาะอันนี้ให้ S มีใครคิดต่างไหมมีใครคิดต่างไหมตัวนี้ล้มง่ายจัดหลายคนบอกมันล้มง่ายจัดมีใครเห็นต่างไหมว่าแบบควรจะเป็น A ครับพี่อะไรเงี้ยมีปะผมให้ S แล้วกันเนาะใช่ข้อเสียน้อยมากตัวนี้ผมว่ามันแบกทีมได้นะในระดับของมันนะไม่ใช่เหมือนไอ้ S บวกที่แบกทีมได้ทั้งลุกทั้งรับอันนี้คือแบกทีมได้ในเฉพาะระดับของมันเล่นเกมรับแล้วก็ช่วยปล่อยบอลลองนะครับส่วน S บวกพวกนั้นน่ะถ้าทีมห่วยมันสามารถเล่นเองได้เลยฮะแสดงว่าไม่ได้ดูอินซีทัวร์ทำไมล้างขาแข็งจัดอินซียืนเฉยๆมันยังไม่ล้มเลยทัวร์ทำไมล้างอ่ะใครบอกมันขาอ่อนนายไปดูไอ้เซนต์มาเลยขาอ่อนอ่ะเธอเก็บบอลเก่งใช่มันอันติไปเก็บบอลได้ส่วนใครที่เล่นแล้วมันแบบอันติมาไม่ค่อยบ่อยอ่ะนายไม่ได้เอาเวกไงถ้านายเอาเวก5มันจะอันติมารัวๆเต็มตลอดเวลาอันติผมเล่นอ่ะผมแทบจะไม่อันติแทบจะไม่หมดเลยเล่นนะนะโอเคไม่มีคนเห็นต่างนะแล้วก็ตัวนี้ไม่มีตัวซีเคร็ตเนาะส่วนใหญ่มันก็เอามาแค่เล่นเกมรับมันก็ไม่ค่อยมีคนทำแปลกๆอย่างเช่นเป็นสแปมยิงใส่เครื่องหมายบวกได้ไหมพี่ไม่นะผมว่ามันเก่งมากนะหลิวเว่ยอันเนี้ยผมว่าเฉลี่ยประมาณสัก 70% ที่เจอมันก็เล่นแบบปกตินะหลิวเว่ยน้อยมากๆที่แบบเอามาตบไม่ได้สแปมยิงไม่พอใจยิงอันติเก็บเองใช่ตัวละครมันโดนตบมันกดอันติแดดไปเก็บบอลเองได้นะอันนี้โคตรเอาเหลือจัดอันติผมให้ S แล้วกันเนาะเฉลี่ยส่วนใหญ่นะส่วนตัวซีเคร็ตแบบน้อยมากเอามาแบบตบไม่โดนหลอนๆอะไรเงี้ยผมมองว่ามันปกติของผู้เล่นแล้วกันเนาะในการลงแรงหรือว่าซูเปอร์ลีกนะครับไม่ว่ามันจะหยิบตัวละครอะไรมันตบไม่เป็นมันก็ตบไม่โดนแต่มันไม่ถึงขั้นตัวซีเคร็ตที่แบบพาทีมแพ้ได้ด้วยการตบไม่โดนนะครับส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีใครกล้าสแปมแสกหน้าหรือเว้ยเท่าไหร่นอกจากมันเดินไม่ทันเองใช่ซีเคร็ตน้อยเนื่องด้วยตำแหน่งที่มันยืนมันก็เลยไม่เป็นตัวซีเคร็ตไงไอ้พวกตัวซีเคร็ตทั้งหลายแหละเจตนามันชัดเจนไอตัวนี้พรน้อยมันก็ดูไม่ออกไงไม่เหมือนมูราสกิบาราโซนที่พรน้อยไม่มีดังจังหวะ2หรือไม่มีดังหลอกส่งเนี่ยอันนั้นคือตัวซีเคร็ตคือดูรู้เลยว่ามันเล่นเหมือนมูราสกิบาระ1แต่ดันหยิบร่าง2ไม่มีพรมาอย่างเงี้ยคือมันห่วยเนี่ยซีเคร็ตแน่นอนแต่ไอหลิวเว่ยมันไม่มีอะไรดูไม่ออก
อ่ะไปที่โอ้โหอันนี้ยากเลยว่ะแชทเอาไปนอนคลังเลยได้ป่าวะไอตัวเนี้ยต้องกด3เท่านั้นน่ะกด2ยังลำบากกด2ยังหายนะเลยเอาไป C ได้ป่าวะ เอาเป็น B นะคือตัวมันเพิ่งเข้าใหม่ผมไม่อยากจัดเทียร์มันอะตัวเนี้ยขอไม่จัดได้ป่ะสงสารคนซื้ออะผมสงสารคนซื้อเอาไปนอนคลังได้ป่ะลบมันทิ้งไปครับตัวนี้ผมขอไม่จัดเทียร์ตัวนี้แล้วกันมันเพิ่งเข้ามานะครับ ผมไม่จัดแล้วกันสงสารเขาบ้าบางคนเขาไปเติมมาแบบ5,000-9,000 บาทเพื่อจะมาซื้อตัวนี้มันเท่ไงเอาไปนอนคลังแล้วกันจริงๆอะมันมีคอมที่มันเล่นได้แต่มันต้องคุย Discord ผมเอาไปนอนคลังแล้วกันเนาะถ้าเอาไปนอนคลังสงสารเลียวที่ต้องอยู่กับมัน ยังไงดีวะผมไม่จัดได้ไหมไอเนี้ยผมสงสารจริงๆถ้าใครเติมซื้อมานะเว้ยแล้วนายผ่านมาทางเนี้ยนายพลาดแล้วฮะ แค่นั้นเองอ่ะผมไม่จัดแล้วสงสารไม่ใช่อะไรบางคนมันดูแค่หน้าปกไงมันไม่ดูคำอธิบายเว้ยบางคนน่ะเข้าใจปะถ้าผมจัดซีไปเนี่ยไอคนที่เพิ่งเติมมันกำหมัดแน่นอนไม่จัดแล้วกันเนาะขออภัยด้วยนะแชทเดี๋ยวมีคนโกรธอันเนี้ยพวกนายก็จัดกันเองแล้วกันตัวนี้ก็ตามนั้นนะตั้งแต่ผมเล่นมายังไม่เจอสักครั้งเดียวเลยเอาเป็นฮิมุโระแล้วกันเนาะขออนุญาตข้ามนะไอตัวเมื่อกี้สงสารเขาจริงๆถ้าเกิดบางคนมันดูแค่ภาพไอตัวนี้ตัวซีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยพอเจอในแรงเขาเพิ่งเติมมาแล้วมันลงแรงนายคิดสภาพนายเพิ่งเสียตังค์ไป 5,000 แล้วเอาไปลงแรงเพื่อนบอกว่าวายเทียซีตัวโยนเรียบร้อยเลยหายนะฮะเอาฮิมุโระเป็น S ได้ไหม S ได้ไหมตัวโดนแบนยอดนิยมในโหมดซูเปอร์ลีกเลย S นะ S แล้วกันอันนี้น่าจะเป็นเอกฉันท์นะเป็น S มี S บวกด้วยเหรอเฮ้ยมันไม่ถึงขั้นแบกทีมได้เปล่าฮิมุโระมัน S ก็พอเปล่า S ระดับแบบโหดแล้วเดี๋ยวไอ้ WTA มัน C มาจากไหนวะเนี่ยฮิมุโระนะเว้ยไหนไม่รู้จักไอ้ปัดเป๋เหรอวะ B เหรอบ้าตัวมันเก่งกว่า B เยอะ A ยังน่าเกลียดเลยตัวเนี้ยไม่ S ก็ S บวกอะแต่ S บวกผมว่าน่าจะยังนะครับตัวนี้น่าจะแบกทีมไม่ได้เอาเป็น S พอปะเอาเป็น S แล้วกันเนาะน่าจะเอกฉันท์อยู่S พอเกมรับมันไม่ได้ดุดันมันแค่พอได้เกมรับเมน TNP เลยนะสายเลือดดั้งเดิมมันระดับ S เลยมันไม่มีทาง A อยู่แล้วตัวเนี้ยยังไงก็ S ไม่ S ก็ S บวกให้ S บวกผมก็ถือว่าแบบไม่ได้แย่กลางๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะไปเทียบชั้นไอระดับ S บวกที่มันอยู่กันอยู่แล้วอาจจะลำบากปะตัวนี้หลายคนบอก S บวกนะจริงๆผมอยากให้ S บวกอยู่นะไอฮิมุโระนะมันโดนแบนในโหมดนั้นเยอะอยู่นะหรือ S บวกไปดีวะข้อเสียเกมรับขอบคุณ100 บาทครับจากโซยายขอบคุณมากนะครับโซยายฮิมูโรเอสบวกครับใช่ฮิมูโระมันต้องเป็น S บวกเว้ยอันเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะฮิมูโระมันปิดคนเดียวไม่ได้เว้ยอันเนี้ยใช่มันปิดคนเดียวไม่ได้ถูกต้องโซยายถูกต้องที่สุด อันนี้ความคิดเห็นผมนะอันนี้เอาจริงนะครับตัวนี้จะถูกแบนในโหมดที่เขาเรียกว่าซูเปอร์ลีกกันบ่อยมากนะครับเนื่องด้วยตัวละครมันต้องประกบ2คนนะฮิมูโระนะครับด้วยเหตุผลของการที่มันยิงมีสายเลือดดั้งเดิมนะครับซึ่งมันแม่นมากอันเนี้ยมันแม่นจริงตอนสายเลือดดั้งเดิมขึ้นมาเนี่ยหัวใจแทบแตกสลายแล้วมันปิดยากจริงนะครับอันนี้เรื่องจริงคือจริงๆจำนวนเงิน100 บาทมันก็เกี่ยวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวนิดเดียวไม่ได้เยอะนะครับอันนี้ก็ด้วยเหตุผลของการเล่นแรงการแข่งขันนะครับการเล่นซุปเปอร์ลีกนะครับตัวนี้จะถูกเลือกเยอะมากและถูกแบนด้วยนะครับอันนี้นะผมตัดสินใจให้เลยตัวนี้นะครับขออนุญาตไม่รับความเห็นต่าง S บวก 100% ใครคิดว่าตัวนี้ไม่เก่งนายลอง1-1กับมันดิสู้มันได้ไหมถามคำเดียวเลยนะครับถ้านายไม่ใช่หน้าแมวหรือว่าตัวริเวอร์นะครับหรือคุโรโกะนะไม่มีทางสู้มันได้หรือนายไม่ใช่อาคาชิที่มีแพสซีฟตีทิ่มหน้ามันนะครับตัวที่กล่าวมา4ตัวนั้นคือตัวของแสลงของมันนะครับถ้านายไม่ใช่4ตัวนั้นนะไม่สามารถปิดคนเดียวได้นะครับอันนี้เนื่องด้วยของไอฮิมุโระเนี่ยมัน100 บาทไง S บวกแน่นอนไม่เกี่ยว100ไม่เกี่ยวพูดผิดขออภัยนะครับฮิมุโระเนี่ยเนื่องด้วยความเก่งของมันนะครับ
S บวกตามนี้เลยนะครับขออนุญาตไม่รับความเห็นต่าง S บวกแน่นอน 100% แบกทีมได้เลยจริงๆแบกไลท์ยังได้เลย100นี้นะครับสามารถแบกไลท์ได้เลยจริงๆ100ไม่เกี่ยวผมขออภัยด้วยฮะแพ้เสียงในหัวอ่ะมาฮะมาที่ตัวละครต่อไปตัวไหนวะหน้าแมวอ่ะจบไปแล้วฮิมุโรจบไปแล้วชัดไม่ต้องพิมพ์แล้วชัดอันนี้เป็นหน้าแมวนะครับผมหรือว่าตัวละครที่หลายคนเนี่ยเล่นไม่เป็นนะครับผมอันนี้เป็นตัวอวยของผมแล้วกันซึ่งผมชอบมากมันน่ารักจังหวะเล่นตัวปล่อยบอลลองและช่วยโซนเกมรับได้ดีนะครับตบได้ลูกชูตถือว่าเฟี้ยวเลยแถมตบข้างในก็เฟี้ยวด้วยมีมิติของการวิ่งไปโซนถือว่าดีเลยนะครับผมหน้าแมวผมให้แซดเทียเลยเฮ้ยเกินไปไอ้หน้าแมวเนี่ยมันสามารถปิดคิเสกคนเดียวได้นะครับแบบว่าไม่ต้องมีใครรบกวนมันเลยนอกจากมันจะโดนสกรีนหรือว่าบอดี้บล็อกเท่านั้นถึงจะตามคิเสกไม่ทันนะครับแล้วมันสามารถไปรบกวนลูกชูแล้วกลับเข้ามาตบหมุน2ของคิเสกได้ด้วยนะครับสำหรับหน้าแมวนี่ถ้ามันมีเทียร์ดับเบิลเอสผมให้ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีก็ผมให้เป็น A ได้ไหมชัดถือว่าพี่ขอตัวอวย A ได้ไหมชัดถือว่าพี่ขอร้องอย่าเถียงพี่ได้ไหมขอ A ซูเปอร์ไซย่าก่อนแต่ที่ผมเจอมาเนี่ยคนเล่นหน้าแมวมันเล่นกันไม่เป็นเอาจริงๆอ่ะถ้าเล่นเป็นเนี่ยผมว่ามันสามารถช่วยเกมรับได้ดีมากนะครับแต่เกมลุกถ้าเกมไหนมันไม่แม่นก็หายนะแต่ถ้าเกมไหนมันแม่นนะมันจะเป็น2 ลง 1ตลอดไปนะคล้ายๆหลิวเว่ยเลยตัวนี้นะครับ A หน้าสุดไปเลยเหรอเก็บบอลใช่มันมีเก็บบอลได้ด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะหน้าแมวอ่ะแต่ว่ามันเก็บบอลได้จริงมันสามารถเล่นในมิติของเกมรับและซัพพอร์ตเพื่อนไปพร้อมกันได้นะครับขอบคุณโคจิมะ50 บาท คากามิสูงกว่านี้ได้ไหมคากามิไม่เขาโหวตกันเสร็จแล้วว่าโคจิมะมาช้าคางามิโซนน่าจะสูงได้อีกไหมพี่ตั้มไม่โคจิมะมาช้าไงคือไอ้คากามิโซนจริงๆอ่ะมันถ้ามาเร็วมันก็อาจจะได้แต่เมื่อกี้ไอ้โซย้ายมัน100ค่าไอ้โคจิมะ50 บาทมันจะไปขยับเทียมันไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันน้อยขนาดนี้จริงๆไม่ใช่ด้วยเงินเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการจัดเทียร์ลิสต์เอาเป็นว่าเขาสรุปกันไปเรียบร้อยเขาโหวตกันไปแล้วว่าไอตัวละครคากามิเนี่ยมันต้องการทั้งรูนนะครับต้องการทั้งคอมที่มันเหมาะสมนะครับเลือกดับคอมมั่วไม่ได้มันแตกอย่างเช่นเอาคากามิโซนคู่กับเอามิเนะร่าง1ไปด้วยกันมันเล่นไม่ได้นะครับโดยรวมเฉลี่ยแล้วเนี่ยคากามิโซนนะครับมีข้อแม้ในการให้มันเก่งนะครับมันเยอะมากนะครับก็ได้แค่ S แล้วกันเนาะไอ S บวกเนี่ยมันเข้ากับทุกคอมได้อย่างไอตัวมูราสกิบาราโซนเข้ากับทุกคอมได้นะครับเอามิเนโซนเข้ากับทุกคอมได้นะครับเทปเปเข้ากับทุกคอมได้ฮิมุโรเข้ากับทุกคอมได้มันก็เลยเหมาะกับการที่จะหยิบเป็น S บวกนะครับเนื่องด้วยโหมดแรงและโหมดซูเปอร์ลีกนะครับในการกดดูโอกับโซโล่นะครับไอตัว4ตัวเนี้ย S บวกเนี่ยสามารถเล่นได้จริงในทุกคอมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Isolation หรือว่าคอมที่มันไม่ใช่ Isolation นะครับอันนี้ด้วยเหตุผลถามว่าคากามิเนี่ยคนเล่นเก่งเนี่ยอย่างโคจิมะเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมเขาเล่นเก่งเนี่ยคากามิเนี่ย S บวกได้เลยเพราะว่ามันเล่นเก่งมากนะครับผมเอ้ยชัดไอ้คางามินี่ถ้าเกิดว่าผมขยับไป S บวกพวกนายจะโกรธผมปะอย่าพูดอย่างนี้นะได้ปะพูดถึงมันก็ S บวกได้ปะชัดอันเนี้ยเอาจริงมันก็ได้อะเพราะว่ามันตบได้ใช่ไหมถ้าเกิดเปิดโซนเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะไม่ถ้ามันเปิดโซนได้ผมก็ได้อะมันรีบาวได้ไงมันรีบาวได้มันชูสแต็กแม่นนะครับมันดังได้ด้วยคือมันดังได้ปะมันดังได้นะจริงๆมันมีมิติของการดังน่ะ3 จังหวะเผื่อใครไม่รู้มันไม่ใช่แค่2 จังหวะนะเพราะว่ามันจะมีแบบดังเร็วกับแคทไดดังใช่ไหมแล้วก็แคทไดชาร์จดัง3 จังหวะก็อันเนี้ยผมว่ามันเก่งแหละตอนที่เราคุยกันมันอาจจะคนน้อยเกินไปนะครับแล้วแบบจังหวะโหวตเนี่ยมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดกันนะครับจริงๆตัวละครมันรีบาวได้ถามว่าถ้ามันเป็นคอมคู่กับพวกตัวละครเนี่ยสายดังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะเว้ยอันเนี้ยแต่ว่าชนะหรือแพ้อันนี้ไม่รู้นะครับแต่มันเล่นได้นะครับผมแต่ผมว่ามันเริ่มเก่งแล้วว่าแชทถูกปะอันเนี้ยถูกปะเพราะว่าเห็นหลายเทียร์ลิสต์เขาก็จัดเป็น S บวกกันนะเว้ยอันเนี้ยคางามิถ้าเราจัดเป็นเทียร์ S มันจะไม่เหมือนคนอื่นปะวะใช่ปะมันก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเสร็จแล้วผมต้องไปเถียงกับคนอื่นอีกว่าเฮ้ยพี่คางามิมันเก่งทำไมพี่ให้แค่เทียร์ S อะไรประมาณเนี้ยใช่ปะ
อันนี้ผมขอขยับได้ปะก็ได้แชทบอกก็ได้ไม่เป็นไรขยับให้นะอันนี้จากtier S นะครับผมเป็น S บวกให้นะคางามินะครับเพราะว่าหลายสำนักเนี่ยเขาจัดเป็น tier S บวกมานะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปฝืนเขานะครับก็เอาแบบว่าเอาแบบว่าตามกันไปแล้วกันจริงๆตัวละครมันคือ S ลบแล้วกันเนาะ S ลบไม่ถึงกับ S บวกนะครับก็คืออยู่สูงกว่า S นะครับเป็น S ลบแต่ว่าในเทียร์เนี่ยผมไม่มี S ลบผมก็ขอแบบเอามาเป็น S บวกนะครับตามนี้เลยสำหรับตัวละครนี้เก่งจริงๆนะครับเก่งจริงถึงจะบางคอมมันจะห่วยก็เหอะแต่ว่าด้วยอำนาจของ100ไม่ใช่ด้วยอำนาจของตัวละครที่มันสามารถรีบาวได้บล็อกได้นะครับแล้วก็ชูตแม่นนะครับแล้วก็ดังได้3จังหวะผมมองว่าถ้าไม่ใช่โปรเพลเยอร์มันอาจจะไม่หัวบวมก็ได้นะครับบางคนเขาก็ใส่หมวกกันน็อกลงสนามอันเนี้ยแล้วก็ไปเล่นคอมที่2ดังอย่างเช่นไปคู่เอาวินเนตหนึ่งนะครับแล้วตัวมันดังด้วยอันเนี้ยก็ได้นะผมว่าก็ได้นะถ้าหมวกกันน็อกแน่นเพียงพอเราสามารถมีเขาเรียกว่ามีอัตราในการดังเข้าเป้าที่สูงได้นะครับด้วยหมวกกันน็อกที่หนาพอเอาเป็น S ลบแล้วกันแต่ว่ามันไม่มีผมขออนุญาตขยับมาอยู่กับ S บวกแล้วกันนะครับผมอันนี้ขออยู่กับพี่ๆเขาหน่อยนะครับพี่ๆ4คนนี้ขอน้องคากามิมาแทรกด้วยนะครับตามนี้หมวกร้อยใช่ถ้ามันใส่หมวกกันน็อกร้อยก็ไหวอยู่อันนี้แชทบอกนะครับก็ตามนี้เลยนะคากามินะครับผมตัวต่อไปนะครับตัวนี้ผมให้เป็นเอาไปทิ้งนะว่ามันต้องมีอีกเทียร์หนึ่งมากตัวเนี้ยเอาไปทิ้งอย่างเงี้ยอันนี้เอาเป็น C แล้วเนาะให้ C ยังรู้สึกลำบากใจไอ้มิโตเบกไอ้ตัวนี้เลยให้อะไรดีวะนอนนานอนคลังก็ไม่ได้ตัวนี้ความเก่งของมันคือเอาไปส่งเพื่อนแล้วเพื่อนยิงแม่นขึ้นเอาไปลุ้นว่าเพื่อนยิงลงหรือเปล่า C ลบเอาเป็น C แล้วกันเนาะ C นี่ก็แย่ละเอาไปย่อยทิ้ง เปิดเทียร์ให้มันใหม่เหรอช่างมันเอาไปนี้ล่ะเอาไปตัวซีเคร็ตไปเลยปะเฮ้ยชาร์จเอาไปตัวซีเคร็ตปะได้ปะซีเคร็ตได้ปะวะเพราะว่าใครดับมานับเป็นซีเคร็ตไปหมดเลยได้ปะมีต่ำกว่านอนคลังใหม่ได้เนาะใช่ปะเพราะว่าใครหยิบมาก็ถือว่ามันเป็นซีเคร็ตแล้วอะมันถือว่ามันมีความซีเคร็ตอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วอะใครเลือกก็ซีเคร็ตหมดชายที่อาคาชิต้องหวั่นเกรงเอาเป็นซีเคร็ตแล้วกันเนาะจะได้ไม่น่าเกลียดหน่อยไปคือไม่มันดูมายืนซีดิตามเทียซีอ่ะดูดิมิโตเวบอกออกไปนี่มันเทียของผมได้ครับลงมานี่ซีเคร็ตโอเคถูกแล้วมิโตเบะไม่ให้อยู่เทียเดียวกับมิโตเบะนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเป็นซีเคร็ตเลยนะครับใครหยิบมาผมคิดว่าโยนหมดจากเซนใครเจอเซนหยิบตัวนี้ถือว่าโยนตามนั้นเลยเซนประกาศกล้าวไว้ซึจิดะมาแล้วฮะตัว isolation ที่จริงใจเป็นตัว power ตัวเดียวที่ผมคิดว่ามันเล่น isolation ได้ดีมากถ้าไม่เจอเซนเตอร์ที่เดินเร็วนะครับตัวนี้คือตัว counter pick แล้วเล่น comp isolation ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นมูราสกิบาระล่าง1และล่าง2นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเก็บมันถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นโอซึโบะนะครับไอตัวซึจิดะจะเป็นตัวเก็บมันเพราะมันจะเดินช้าปิดซึจิดะไม่ได้ B แล้วเนาะB นะ A เลยเหรอเฮ้ยถ้าไปอยู่ A นี่คิเซต่อยเลยนะเนี่ย A ไม่ได้ดิเนื่องด้วยมันเล่นคอมปกติไม่ได้เลยนะเว้ยคอมที่ไม่ใช่ isolation มันเล่นไม่ได้เลยนะนายต้องคิดค่าพลังเฉลี่ยมันด้วยฮะไม่ใช่ว่ามันเก่งในคอม isolation แล้วมันเล่นคอมปกติได้ไหมล่ะเพราะเรากำลังจัดเทียร์อยู่ในการที่เล่นโหมดซูเปอร์ลีกแล้วก็โหมดแรงดูโอโซโล่ไม่ใช่ทีม3นะใช่ถ้ามันขึ้นไปข้างบนนี่คิเซกำหมัดเลยนะเว้ยไอหน้าแมวผมแบบมาไงวะเนี่ยอย่างเงี้ยโดนแมวกัดไหมโดนอยู่แล้วเอาแค่นี้พอมันยิงไม่แม่นนี่แหละมันยิงแม่นไหมหรอผมจัดว่าหวังผลได้แล้วกันแต่ถามว่าแม่นโฮกไหมคำตอบคือไม่นะครับผมเอาเป็นแรงบีแล้วเนาะซึ่งมันเล่นในคอมเดียวคือ isolation คอมอื่นเล่นไม่ได้นะครับรีบาววงนอกอ่อนกว่าไอ้นี่หน่อยนึงฮายาคาวะเนี่ยวงนอกมันถือว่ารีบาวดีนะเว้ยตัวละครมันข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะมันไม่ต้องหันหน้าหาลูกบาสมันมีแพสซีฟพรสวรรค์ในการรีบาวถอยหลังรีบาวหรือว่ากระโดดข้างๆรีบาวแบบไม่ต้องหันหน้าเข้าหาลูกบาสข้อดีของมันก็คือเหมาะกับคนที่เก็บวงไม่เป็นเก็บรีบาวไม่เป็นแล้วกันเนาะอันเนี้ย
คือเขาไม่ต้องสนใจว่าลูกบาสจะเด้งทางไหนเขาไม่ต้องสนใจว่าตัวละครเขาจะยืนตรงไหนสามารถกดรีบาวได้เลยนะมันเป็นแพสซีฟของมันนะครับก็เล่นง่ายนะกันเนาะแค่จับจังหวะของลูกบาสตกความสูงเราได้ระยะรีบาวเราได้ไม่ต้องสนใจว่าตัวละครเราจะได้วงไหมนะกดได้เลยนะรีบาวได้เลยนะตัวมันดูดไปรีบาวเองคือมันเล่นง่ายอ่ะไม่เหมือนไอ้พวกไฮยาคาวะที่ถ้าคนเล่นไม่เป็นเนี่ยแล้วไม่ได้ชาร์จจากข้างนอกวิ่งเข้ามารีบาวบอลอ่ะมันจะรีบาวไม่ได้อะไรพวกเนี้ยคือไม่ต้องมีความเข้าใจตัวละครอ่ะอันเนี้ยแต่คอมที่มันเก่งจริงๆเนี่ยมันคือคอมของ Isolation แล้วกันเนาะอ่ะก็ตามนี้มันมีความสามารถของมันอยู่นะซึจิดะนะใครค้นหาเจอก็ถือว่าเล่นได้ดีนะดูอย่างป้อนเดอะสตอรี่เล่นซึจิดะในรายการแข่งจำได้ไหมชนะด้วยเกมหนึ่งอีกเกมแพ้อีกเกมหนึ่งเจอเซนเตอร์เดินไวไปไม่เป็นเลยแต่เกมที่ชนะเนี่ยเจอเซนเตอร์เดินช้าเซนเตอร์ปิดมันไม่อยู่นะซึจิดะแล้วก็ช่วยรีบาวได้ด้วยนะครับไม่ได้ห่วยเลยนะรีบาวนับเป็น power forward ตัวหนึ่งเลยนะใครเมนโดขึ้น A ไหมตัวนี้ ดีๆชัดอ่ะตัวต่อไปนะครับโอ้โหเลื่อนเลยไอตัวนี้ยืนพื้นเลยเคลียร์ S ไว้ก่อนนะครับมือสั่นเลยไอตัวนี้เทียร์อะไรดีวะชัดตัวเนี้ยไอแว่นน่ะเทียร์ทริปเปิล S เหรอชัดพิมพ์ดีๆ B ไม่ได้นิ่งไว้ตัวนี้มันยิงครึ่งสนามได้นะเว้ยแชทอันเนี้ยเผื่อใครไม่รู้เรื่องเนี่ยคือตัวนี้คือตัวที่ยิงครึ่งสนามแม่นที่สุดในเกมนี้นะเว้ยเชื่อป่ะมีใครไม่เชื่อป่ะตัวนี้ยิงครึ่งสนามแม่นที่สุดในเกมนี้มีป่ะใครไม่เชื่อกด1ให้หน่อยอันนี้ผมพูดจริงจังนะเว้ยผมไม่ได้แบบแกล้งเล่นอะไรเงี้ยตัวนี้คือตัวละครที่ยิงครึ่งสนามเก่งที่สุดในเกมตัวเนี้ยผมยิงครึ่งสนามเกือบทุกวันนะตัวเนี้ยถ้าไม่เชื่อนี่ผมให้ดูเลยสวิตไม่เชื่อเหรอดีๆสวิตเราแก๊งเดียวกันเชื่อผมหน่อยสวิฟถือว่าพี่ขอร้องเชื่อพี่หน่อยวันนี้พี่เพิ่งยิงครึ่งสนามไปนะเว้ยไม่ใส่รูนก็ลงเหรอครับไม่ใส่รูนจะไปยิงครึ่งสนามทำบ้าเลยยิงเขต2ให้มันลงก่อนไอ้นี่ถามมาได้ไม่ใส่รูนลงไหมตีมือซะดีไหมเนี่ยพิมพ์มาได้ยังไงครึ่งสนามนะเว้ยไม่ใช่3แต้มไอ้บ้า3แต้มไม่ใส่รูนยังพอลุ้นครึ่งสนามไม่ใส่รูนยิงได้ไหมอ่ะเอาไง A ได้ไหมขอสัก A ได้ไหมแชท A ได้ไหมผมว่ามันเทียบชั้นกับหน้าแมวกับไอ้พวกเนี้ยได้หมดเลยนะไอ้คิเซเนี่ยคิเซนะเว้ยผมมองว่าไอ้ตัวแว่นดำเนี่ยเทียเดียวกับคิเซเลยนะเว้ยอันเนี้ยผมว่ามันสู้กันได้เลยนะเพราะอะไรเพราะมันมีอันติคอนเฟิร์ม3แต้มแล้วตบโคตรยากนะครับถ้าเราใช้เป็นนะส่วนใครไปใช้แสกหน้าไอ้คนตบได้ก็ถือว่าห่วยมันมีมุมใช้ของมันอยู่นะมุมที่ไม่มีใครมาซ้อนมันได้เต็มที่ก็1-1กับตัวประกบแล้วตัวประกบมันส่วนใหญ่จะเป็นตัวพวกกาดไม่ใช่ตบดีตบไม่โดนอยู่แล้ว A นะ A นะชัดจริงๆผมอยากให้มันเป็น Tier S ด้วยนะเว้ยเพราะว่าผมเล่นเก่งมากตัวเนี้ย1 2 3ตบไม่มีทางไงไม่ถ้านายเป็นกาดนายจะเป็นใครอะนายเลือกตัวละครก่อนจะ1 2 3ตบทำเป็นตบง่ายมากผมเล่นตัวเนี้ยเชื่อป่ะผมไม่เคยโดนกาดตบเลยเล่นอันติประมาณ50 ครั้งโดนกาดตบครั้งเดียวตัวเนี้ยแล้วผมตัวกาดตลอดอันติสับหวั่นเจี๊ยบบอกเลยฮะเอสเหรอไปเทียบชั้นมิโดได้ไหมอาจจะยังป่าวะ อาจจะยังเอา A แล้วกันเนาะเอา A คือตัวมันเล่นในคอม Isolation โหดแบบโหดระดับเทพเจ้าเลยนะเว้ยตัวเนี้ยถ้าเป็นคอม Isolation ผมสามารถให้มัน F ได้เลยนะไอตัวเนี้ยแต่ว่าเนื่องด้วยที่เล่นคอมปกติที่ไม่ใช่ Isolation ตัวละครมันค่อนข้างห่วยฮะมันสแต็กไม่แม่น Triple S ได้ไหมพี่แว่นอยากให้อยู่กลัวมันด่าผมกันไอตัวเนี้ยถ้าเป็นคอม Isolation มันคือเหมาะมากเหมาะแบบว่า perfect คอมเลยซึ่งตัวละครมันมี Euro Step Layup มี Layup ธรรมดาแล้วก็มี Euro Step Layup สับ2กับ Layup ธรรมดาสับ2เข้าใจป่ะคือตัวละครมิติใต้แป้นมันต้องดาวทั้งหมด3มิติในการที่จะดาวตบLayup ถ้าได้1-1กับเซนเตอร์ใต้แป้นนะเว้ยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบยิ่งฝ่ายตรงข้ามไม่ยิ่งคอมเราแล้วกันคอมเราไม่มีเซนเตอร์แล้วคอมเราเป็นการ์ดหมดเลย3ตัวหรือว่าเป็นสมอลตัวมีแคทแอนด์ชูด3ตัวเลยนะเว้ยแล้วตัวผมเป็นเซนเตอร์มาปิดใช่ไหมเซนเตอร์ปิดมันบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับคือตามไม่ทันไม่ต้องเซนเตอร์หรอกเอามิเนะ1มาปิดมันก็เดินไม่ทันแล้วทั้งลูกชูทั้งลูกเลย์อัพไม่มีทางทันนะตัวมีมเหรอบ้าตัวนี้เก่งเลยโอ๊ตจำไม่ได้หรอที่เราไปกันมาไม่ต้องมีเซนเตอร์แล้วเราชนะกันแบบหวานเจี๊ยบโอ๊ต
โอ๊ตพิมพ์ดีๆขึ้นเอสคิเซมองแรงเลยเหรอเอา A แล้วกันเนาะผมมองว่ามันเก่งกว่า B เยอะแล้วกันเนาะไม่สามารถลงไป B ได้นะครับอันนี้ก็ผมว่าขั้นต่ำคือ A นะครับส่วนถ้าเล่น isolation ได้ผมมองว่า S แน่นอนถ้ามันเล่น isolation ถ้าคอมนั้นเป็น isolation นะไอแว่นเนี่ยผมให้เป็น tier S นะครับแต่ถ้าเกิดคอมไม่ใช่ isolation นะแบบว่าคอมบ้านๆสองปล่อยบอลอะไรเงี้ยบ้านๆผมให้ A แล้วกันด้วยมิติของอันติมันใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ตัวละครมันมีมุมอร่อยในการสเต็ปแบ็กไปยิง3แต้มโดยที่ไม่ต้องใช้อัลติเมทนะครับแล้วก็มีสแต็กครึ่งสนามด้วยทีเด็ดเลยนะครับใครเล่นตัวนี้ก็นับสแต็กครึ่งสนามเป็นก็หวั่นเจี๊ยบนะครับผมความเท่มันต้องมานะครับผมให้เป็นA แล้วกันอันนี้ผมใช้รูน3แต้มบล็อกนะตัวนี้3แต้มบล็อกพลังงานมันจะช่วยเรื่องของการตบจังหวะ2ได้แต่ตบลูกทอมฮอคดังหรือว่าเป็นลูกเลสูงจังหวะ1ที่เป็นจังหวะ1ทั้งหลายแหละตัวละครมันตบแทบไม่ได้นะครับมันตบได้แค่ลูกที่เป็นเลต่ำหรือไม่ก็จะเป็นสับจังหวะ2มันจะตบได้นะครับไอตัวนี้นะกับอีกท่าหนึ่งที่มันตบยากมากด้วยค่าพลังมันน้อยแล้วก็ค่าจัมมันห่วยก็จะเป็นลูกของอัลมิเนโซนหมุนดังพวกเนี้ยมันจะตบไม่ได้เพราะมันนับความสูงในการปล่อยสกิลมันสูงนะครับตัวละครมันไม่สามารถตบพวกลูกสูงได้แต่พวกลูกเลย์อัพทุกอย่างตบได้หมดนะครับแล้วทัมมิ่งในการตบถือว่าโอเคกว่าพวกการหลายๆตัวนะครับตัวนี้ส่วนลูกชูตสบายมากครับอันนี้ S บวกโปรแม็กพี่จริงๆก็อยากให้อยู่แต่กลัวแบบคอมเมนต์มันรันก็เลยไม่กล้านะครับอันนี้คือตัวอวยผมแล้วกันตอนเล่นสนุกมากนะแต่ว่าตอนที่ไปเล่นคอมที่ไม่ใช่ isolation อ่ะผมรู้สึกว่าผมจะเป็นซึมเศร้าให้ได้เลยค่ะมันหนีตัวประกบไม่พ้นนะเข้าไปเลย์อัพก็โดนตบชูตก็ติดรบกวนสแต็กก็ไม่แม่นนะครับผมเขาเรียกว่าพังแล้วก็พังล้วนๆเลยฮะถ้าเพื่อนไม่ทำอะไรเลยแล้วให้เราปล่อยบอลหลักก็หายนะฮะให้ A แล้วกันเนาะก็สมศักดิ์ศรีมันละแล้วก็ใช่ไม่เล่น isolation เหนื่อยมาก A แล้วกันเนาะโดยรวมแล้วว่ามันเก่งแค่คอมเดียวนะแต่ส่วน isolation เนี่ยบอกเลยว่าโหดแบบโหดระดับเทพเจ้าดาวเหนือยิ่งเอาการ์ดมาปิดมันมันหวานเจี๊ยบเลยเพราะว่าการ์ดมันปิดลูกชูตแล้วกลับเข้าไปตบเลย์อัพไม่ทันหรือทันก็ยากอากาศมันไม่มีตบจากข้างหลังตัวละครมันเลย์อัพโคตรไกลยืนแถวลูกโทษยังเลย์อัพได้ไกลมากแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นทำไมมันมีฮิวงะฮิวงะจัดไปแล้วใช่ไหมอันนี้จะต้องเป็นมิโดริมะ SP ยังไม่เข้ามูราสกิบาระล่าง1มูราสกิบาระล่าง1เอาไว้ไหนเนี่ยมายูซูมิเหรอผมไม่จัดเทียร์ให้นะมายูซูมินะครับได้พูดรีวิวไว้แป๊บนึงแต่ว่าไม่ได้จัดเทียร์ให้เนื่องด้วยตัวละครมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับให้โอกาสมันหน่อย S เลยไหมS แล้วกันเนาะ S เนาะเล่นง่ายเนาะตัวนี้เล่นง่ายพอน้อยด้วยเหมาะกับแบบสายฟรีแล้วก็สายที่แบบว่ามีตัวปล่อยบอลแล้วอยากได้เซนเตอร์ตัวหนึ่งที่มันเก่งแล้วเล่นง่ายไม่ต้องเข้าใจมิติของเซนเตอร์ก็เล่นได้ก็มูราสกิบาระเลยนะครับตัวละครมันไม่ต้องทำอะไรเลยรอบล็อกเอาท์รีบาวใต้แป้นนะครับกับยืนแช่ตบใต้แป้นไม่ต้องโซนนอกเท่าไหร่ด้วยเดินโคตรช้านะครับ S บวกไม่ได้ตัวนี้แบกไม่ได้ถ้าทำแต้มไม่มีใช่ตัวละครนี้ตบดีกว่ามูราสกิบาระโซนนะกันตัวนี้นะครับตบง่ายกว่าไม่ใช่ตบดีกว่าขนาดที่ว่าแบบเห็นผลชัดเจนนะแต่มันรู้สึกได้ว่ามันตบง่ายกว่านะครับตัวนี้แล้วก็บล็อกเอาท์กับรีบาวรู้สึกว่ามันง่ายกว่าในจังหวะที่มูราสกิบาระไม่ได้เปิดโซนนะถ้าเจอกับล่างโซนนะเว้ย1-1กันผมมองว่าตัวนี้มันเข้าใจง่ายกว่าสแตนดาร์ดทั้งเกมแล้วกันเนาะส่วนไอ้มูราสกิบาระโซนถ้ามันเปิดโซนมาก็ลำบากก็คือมันแทบจะได้บอลเกิน 50% ขึ้นไปในการรีบาวถ้ามูราสกิบาราโซนเปิดอันติถ้ามันโดนบล็อกเอาท์หรือบล็อกเอาท์ได้นะแต่ถ้ามันไม่โดนบล็อกเอาท์ไม่ติดแพสซีฟไอรีบาวโฉบรวมอะไรของมันสักอย่างอันนี้มันก็รีบาวพอๆกันส่วนใหญ่จะเสร็จมูราล่าง1ด้วยแต่ถ้ามันบล็อกเอาท์หรือโดนบล็อกเอาท์ได้นะตอนมันเปิดโซนแทบจะคอนเฟิร์มรีบาวป่ะน่าจะ 70% ผมว่าได้รีบาวก็ด้วยมันมี2อัลติเมทนะครับมันก็เลยเป็นเซนเตอร์ที่อยู่ Tier S แล้วกันเนาะมีอัลติเกมลุกและเกมรับนะครับถ้าไม่มีลูกบาสพลังงานสะสมมันอาจจะมาไม่ทันสำหรับบางคนแต่ส่วนใหญ่จะทันนะครับอย่างน้อยก็ได้อัลติเกมลุกแล้วกันเนาะส่วนอัลติเกมรับถ้าอัพมาเต็มก็ตบไกล8 เมตรถ้าไม่ได้อัพมาเต็มก็อาจจะแบบตบทัมมิ่งกว้างขึ้นแต่ไม่ได้ไกลต้องอัพพรมันด้วยนะแล้วก็มันเก่งกว่าพวกโอซูโบแล้วก็เซนเตอร์แบบนี้
ายาคาวะผมมองว่ามุราสกิบาระเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็เก่งกว่าแล้วกันเนาะให้เป็น S นะครับผมเอกฉันท์แหละผมว่าไม่น่าจะไปอยู่เทียร์พวกนี้ได้ซึ่งไอ้ข้างล่างเทียร์ A เนี่ยเพราะว่ามันแพ้ทางบางตัวด้วยนะมันก็เลยเป็นเทียร์ A แล้วก็เรื่องเกมรับมันไม่ได้ชัวร์เหมือนไอ้ตัวมุราสกิบาระใช่วิ่งช้าอย่างเดียวเลยข้อเสียของมันนะคือวิ่งช้าแล้วก็ทำแต้มมันไม่ค่อยได้อะทำแต้มมันแทบจะไม่ทำอะไรไม่ได้เลยประมาณนี้แล้วกันที่เหลือไม่มีแล้วใช่ไหมครบหมดแล้วเนาะแชทของแพทนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เลยใช่อันติเกมรับตกท่าพวกเคลือบได้ด้วยอย่างเช่นอาคาชิเคลือบอันติการบล็อก1 ครั้งใช่ไหมแต่ถ้ามันใช้มุราสกิบาระร่าง1คือมันตบได้เลยเคลือบไม่ติดตบทะลุเคลือบร้านเติมเกมแนะนำไหม Over Top Up เลยนะครับผมสำหรับการเติมเกมนะครับลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปโคตรถูกเลยเติมผ่านระบบเกมได้เลยนะครับก็กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับก็1 นาทีเข้าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมใช้แค่ UID ก็เติมได้เลยนะครับถูกโคตรนะคุ้มจัดไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็จัดเทียร์ลิสต์เท่านี้เลยนะครับเทียร์ลิสต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกความคิดเห็นร่วมกันนะครับผมคนดูตอนตี 2:40ออกความคิดเห็นร่วมกันก็อยู่ประมาณสัก400คนเฉลี่ยก็ 300-400 คนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตอนโหวตก็ตามนั้นเลยตามที่โหวตของแต่ละตัวนะครับก็ถือว่าเชื่อถือได้ในระดับที่ว่าเอาไปเล่นจริงในแรงกับโหมดซูเปอร์ลีกได้นะครับผมอาจจะมีอ้างอิงของบางตัวกับรายการแข่งบ้างแต่ว่าถือว่าน้อยนะครับคิดเปอร์เซ็นต์รายการแข่งประมาณสัก 30% ที่เหลือจะเป็นโหมดของแรงในการโซโล่ดูโอนะครับไม่ได้กด3นะแล้วก็จะเป็นโหมดของซูเปอร์ลีกนะครับตามนี้เลยนะฮะในเทียร์ลิสต์ในครั้งนี้นะครับผมถ้าใครที่มีความคิดเห็นต่างนะครับผมสามารถพิมพ์อธิบายความคิดเห็นต่างได้นะครับแต่จะไม่มีคำด่านะบอกไว้ก่อนนะครับสามารถเห็นต่างได้นะครับแต่ว่าจะใช้ถ้อยคำที่คุยกับคนปกตินะครับตามนี้เลยส่วนใครใช้ถ้อยคำที่ไม่ได้คุยกับคนปกตินะครับมีความอินกับตัวละครหรือว่าความเบียวแล้วก็แสดงความไม่พอใจด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะครับขออนุญาตแบนนะครับผมช่องเรางดดราม่าในการจัดเทียร์ลิสต์นะครับผมคิดเห็นต่างได้นะครับแต่ว่าไม่ควรจะใช้อะไรที่มันไม่สุภาพแล้วกันเนาะก็รักษาคำพูดกันนิดนึงนะครับแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ตามนี้เลยนะครับผมเจอกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันฝันดีทุกคนนะครับทำลายล้างแชนแนลเรามาพังทำลายความเหงาพังทำลายความเศร้าทำลายล้างแชนแนลลุยไปกับทำลายล้างแชนแนลเกมมีไว้เล่นสนุกเล่นนี่มันสุดๆทำลายล้างแชนแนลลุยไปกับทำลายล้างแชนแนล